성경 말씀 예레미야 16장 1절부터 13절까지 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในพระคัมภีร์เยเรมีบทที่16ตั้งแต่ข้อที่1ถึง13นะครับเยเรมีบทที่16ตั้งแต่ข้อที่1ถึง13ครับพระวจนะของพระเจ้ามายังข้าพเจ้าว่าเจ้าอย่ามีภรรยาเจ้าอย่ามีบุตรชายหรือบุตรหญิงในที่นี้เพราะพระเจ้าตรัสดังนี้เรื่องบุตรชายและบุตรหญิงที่เกิดในที่นี้และทรงกล่าวถึงพวกมารดาที่คลอดบุตรเหล่านั้นและพวกบิดาที่ให้บังเกิดคนเหล่านั้นในแผ่นดินนี้ว่าเขาทั้งหลายจะตายด้วยโรคร้ายจะไม่มีการโอดครวญอะไรเขาทั้งหลายหรือจะไม่มีใครจัดการฝังเขาเขาจะเป็นเหมือนมูลสัตว์ที่อยู่บนพื้นแผ่นดินเขาทั้งหลายจะพินาศด้วยดาบและการกันดารอาหารและศพทั้งหลายของเขาจะเป็นอาหารของนกในอากาศและสัตว์แห่งแผ่นดินเพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าอย่าเข้าไปในเรือนที่ค่ำควรที่ควรค่ำหรือไปโอดครวญหรือไปเสียใจด้วยพระเจ้าตรัสว่าเพราะเราได้เอาพรสวัสดิภาพของเราไปจากชนชาตินี้แล้วทั้งความรักมั่นคงและกรุณาคุณของเราทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยจะตายในแผ่นดินนี้จะไม่มีใครจัดการฝังเขาไม่มีใครมาอดครวญอะไรเขาหรือมากรีดตัวหรือมาโกนศีรษะเพื่อเขาไม่มีผู้ใดหักขนมปังให้แก่คนไว้ทุกข์เพื่อจะปลอบโยนเขาเหตุคนที่ตายนั้นเพราะบิดามารดาของเขาจึงไม่มีใครมอบถ้วยแห่งความเร้ารมใจให้เขาดื่มเจ้าอยากเข้าไปนั่งกินและดื่มกับเขาในเรือนที่มีการเลี้ยงเพราะพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าดูเถิดเราจะกระทำให้เสียงบันเทิงและเสียงรื่นเริงเสียงเจ้าบ่าวและเสียงเจ้าสาวขาดจากสถานที่นี้ต่อหน้าต่อตาของเจ้าทั้งหลายและในวันของเจ้าเมื่อเจ้าบอกถ้อยคำนี้แก่ชนชาตินี้และเขาทั้งหลายพูดกับเจ้าว่าทำไมพระเจ้าจึงทรงประกาศโทษใหญ่ยิ่งทั้งสิ้นนี้ให้ตกแก่เราบาปชั่วของเราคืออะไรเล่าเราได้กระทำบาปอะไรต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราเล่าแล้วเจ้าพึงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่าพระเจ้าตรัสว่าเพราะบรรพบุรุษของเจ้าได้ละทิ้งเราและได้ติดสอยห้อยตามพระอื่นและได้ปฏิบัติและนมัสการพระนั้นและได้ละทิ้งเราและไม่ได้รักษาพระธรรมของเราและพระเจ้าทั้งหลายได้กระทำชั่วร้ายยิ่งเสียกว่าบรรพบุรุษของเจ้าเพราะดูเถิดเจ้าทุกๆคนได้ติดตามเจตนาชั่วร้ายดื้อดึงของตนเองปฏิเสธไม่ยอมฟังเราเพราะฉะนั้นเราจะเหวี่ยงเจ้าออกเสียจากแผ่นดินนี้เข้าไปในแผ่นดินซึ่งเจ้าหรือบรรพบุรุษของเจ้าไม่รู้จักและที่นั่นเจ้าจะปฏิบัติพระอื่นทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะเราจะไม่สำแดงพระคุณแก่เจ้าเลย 예. 저는 근간에 이제 링컨 학생들하고 출애굽기 말씀을 이제 함께 나누고 있습니다. ช่วงนี้ผมก็ได้แบ่งปันพระคำในบทของอพยพกับนักเรียนลิงคอล์นอยู่ครับ 이번 주에는 주로 이제 출애굽기 6장, 7장, 6장하고 7장을 많이 얘기했는데 อาทิตย์นี้ผมก็ได้พูดถึงอพยพในบทที่6และ7ครับ 자, 이스라엘 백성들은 이제 애굽에서 이제 바로를 섬기면서 살았습니다. ประชากรชาวอิสราเอลครับตอนที่อยู่ที่อียิปต์ก็ใช้ชีวิตในการปฏิบัติฟาโรห์ 벽돌을 굽고 흙을 이겨서 이제 벽돌을 굽고 바로 성을 짓는 건데 ก็ได้นำดินมาผสมแล้วก็ทำเป็นอิฐแล้วก็ได้ก่อสร้างพระราชวังของฟาโรห์ 그게 이제 얼마나 힘든 일인지요. เป็นงานที่เหนื่อยขนาดไหนครับ 사실 이제 밖에서 햇빛이 쨍쨍 내리기 전에 더운데 일을 한다는 게 보통 힘든 일이 아니에요. อย่างเวลาที่เราออกไปทำงานกลางแดดร้อนๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นงานที่มันเหนื่อยและยากลำบากแบบไม่ธรรมดาเลยครับ 이렇게 저도 이렇게 지금 우리가 기숙사를 짓고 있는데 ตอนนี้เรากำลังสร้างหอพักอยู่ครับ 오후 한 2시, 3시에 이렇게 나가서 형제들이 일하는 걸 이제 보면 เวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามผมออกไปเพื่อดูว่าบาร์เดอร์ทำงานกันอยู่ตรงนั้น 진짜 더운데 그 일을 하는 것을 보면 너무 한편으로 감사한 마음도 있고 อย่างเวลาเห็นว่าทั้งที่ร้อนครับเราก็กำลังทำงานกันอยู่ในใจของผมเนี่ยก็มีใจที่รู้สึกขอบคุณ 저렇게 힘든데 힘들다고 이제 뭐 말하지 않고 이렇게 꿋꿋이 이렇게 하고 있는 모습을 보면 เห็นที่ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยแล้วก็ยากลำบากครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดออกมาว่าเหนื่อยแล้วก็ทำงานอยู่ 자, 참 보통 사람이 가질 수 없는 마음으로 이렇게 하는 걸 보면 귀한 마음도 듭니다.
เขาทำงานด้วยจิตใจที่คนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถจะมีจิตใจแบบนี้ได้ ผมก็รู้สึกว่ามันมีค่ามากๆเลยครับ 하여튼 이스라엘 백성들도 그렇게 매일 흙을 이겨서 벽돌을 굽는 일인데 อย่างประชากรชาวอิสราเอลครับเขาก็ทุกๆวันเขาจะต้องมาผสมดินเพื่อจะทำให้กลายเป็นอิฐ 그래서 어떤 사람들은 그게 너무 고통스러워가지고 하나님께 이제 그 고통을 이제 호소를 하는 거죠. ก็อย่างบางคนครับก็รู้สึกว่ามันทุกข์ทรมานมากๆก็เลยได้พูดความทุกข์ทรมานของตัวเองนี้ก็คือฟ้องสิ่งนี้กับพระเจ้าครับ 하나님이 그 소리를 듣고 เมื่อพระเจ้าได้ยินเสียงนั้น 아브라함과 이삭 야곱에게 허락한 그 약속대로 이스라엘 백성들을 애굽에서 건져내 주시고 싶은 거예요. พระเจ้าก็เลยอยากจะช่วยประชากรชาวอิสราเอลตามคำสัญญาที่ได้ให้ไว้กับอับราฮัมและยาโคบครับ 그래서 이제 하나님은 이제 모세를 보내서 바로에게 가게 합니다. แล้วพระเจ้าก็เลยได้ส่งโมเสสให้ไปหาฟาโรห์ครับ 그래서 바로에게 가서 우리 이스라엘 백성들을 애굽에서 나가게 해라. ได้โมเสสไปแล้วก็เพื่อที่จะบอกว่าให้ประชากรชาวอิสราเอลของเราเนี่ยได้ออกมาจากอียิปต์ 이제는 하나님을 섬기겠다. ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราก็จะปฏิบัติพระเจ้า 바로가 막 깜짝 놀랐죠. ตอนนั้นฟาโรห์ก็ตกใจครับ 뭐 하나님이 어디 있어? พระเจ้าอยู่ที่ไหน 내가 너희들한테 먹을 것 주고 너희들을 살게 했는데 ฉันเป็นคนให้อาหารและให้พวกเธอมีชีวิตได้ 나를 안 섬기고 뭐 하나님을 섬긴다고? ไม่ปฏิบัติฉันแต่บอกว่าจะไปปฏิบัติพระเจ้าเหรอ 너무 화가 나가지고 ก็โมโหมากครับ 이스라엘 백성들을 더 힘든 구역을 시키는 거죠. ก็เลยได้สั่งงานให้ประชากรชาวอิสราเอลทำงานหนักยิ่งกว่าเดิม 옛날에는 집을 주고 이제 벽돌을 구우라고 했는데 อย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็จะให้ฟางมาเพื่อที่จะทำเป็นอิฐ 집도 안 주고 벽돌을 구워내라고 하니까 แต่ว่าพอบอกว่าให้ทำอิฐโดยที่ไม่ให้ฟาง 만약에 원하는 숫자만큼 벽돌을 찍어내지 못하면 이제 맞고 또 먹을 것도 안 주고 막 채찍을 때리니까 그게 이제 이스라엘 백성들은 더 힘든 거죠. ประชากรชาวอิสราเอลครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถจะทำอิฐได้ตามปริมาณที่เขาต้องการ ก็จะถูกตีแล้วก็ไม่ให้อาหารแล้วก็ถูกเคี่ยนทำให้ประชากรก็ยิ่งยากลำบากมากยิ่งขึ้นครับ 오히려 모세 때문에 우리가 더 어려움을 당한다 하고 막 백성들은 또 모세를 원망하고 พวกประชากรก็มีแต่คำบ่นกับโมเสสว่ากลายเป็นว่าฉันเนี่ยลำบากมากขึ้นเพราะโมเสส 자 하여튼 이런 성경을 이렇게 읽고 또 말씀을 또 전하다가 보면 เมื่อตอนที่อ่านพระคำนี้ครับแล้วก็สอนพระค 제가 이제 이런 생각이 들어요. ำผมมีใจแบบนี้ครับ 내가 23살 때까지 하나님 없이 세상을 살았는데 ผมเนี่ยใช้ชีวิตโดยไม่มีพระเจ้าจนถึงอายุ 23 그때 이제 한참 젊고 힘이 있을 때죠. เป็นตอนที่ยังหนุ่มอยู่แล้วก็เป็นตอนที่มีพละกำลังเรี่ยวแรงเหลือครับ 그때 친구들이 야, 너 교회 가자. พอเพื่อนบอกว่าไปโบสถ์กัน 그러면 뭐 하나님이 뭐 돈을 주나? ผมก็จะพูดว่าอะไรนะพระเจ้าจะให้เงินเหรอ 뭐 하늘만 쳐다보면 하늘에서 뭐 돈이 떨어지나? หรือว่าไปจ้องมองท้องฟ้าแล้วยังไงมันจะมีเงินตกลงมาเหรอ 열심히 공부해서 돈 벌어야 먹고 사는 거지. จะต้องตั้งใจเรียนแล้วก็หาเงินสิถึงจะมีเงินเอาไว้กินไว้ใช้ 무슨 하나님이 나를 도와주나? พระเจ้าจะช่วยเหลือฉันยังไง 저는 23살 때까지 그런 생각을 하고 살았습니다. ผมคิดแบบนี้ครับจนถึงอายุ 23 자, 저는 그게 얼마나 더럽고 악한지를 몰랐습니다. ตอนนั้นผมไม่รู้ครับว่ามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 이스라엘 백성들도요. 바로를 섬기면서 애굽에 사는 것이 뭐가 잘못된지를 잘 몰랐습니다. ใช้ชีวิตในการปฏิบัติฟาโรห์เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันคือสิ่งที่ผิดยังไงครับ 그런 것처럼 여러분은 뭐 열심히 일하고 돈 벌고 내가 원하는 대로 이렇게 세상을 사는 게 뭐가 잘못됐습니까? อย่างทุกท่านเองก็จะคิดว่าถ้าเกิดว่าฉันตั้งใจทำงานหาเงินใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมันผิดยังไง 뭐 그게 뭐가 더럽습니까? มันสกปรกยังไง 저도 이제 제가 하나님을 믿지 않았을 때
내가 그렇게 악한 사람인지를 잘 몰랐는 거죠. อย่างตอนที่ผมไม่ได้เชื่อพระเจ้าเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้ครับว่าผมเป็นคนที่ชั่วร้ายแค่ไหน 하나님을 믿고 난 후에도 어떤 때도 그래요. 진짜 내가 다른 사람을 판단할 때가 있는데 อย่างตอนที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ตามครับมันก็มีตอนที่ผมตัดสินคนอื่น 그럴 때마다 하나님이 그런 말씀을 저에게 해요. เวลาที่เป็นช่วงเวลาแบบนั้นพระเจ้าก็จะให้พระคำกับผม 남을 판단하는 너는 누구냐? เธอคนที่ตัดสินคนอื่นเธอคือใคร 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 네가 다른 사람을 판단하면서 그 사람보다도 낫다 이거냐? เธอตัดสินเจ้าในตัดสินคนอื่นเนี่ยคือต้องการจะบอกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเหรอ 내가 낫다고 생각하니까 그 사람을 판단할 수 있지. พอคิดว่าดีกว่าครับก็เลยตัดสินคนอื่นได้ 내가 진짜 그 사람보다 더 악하고 못한다면 그 사람을 쉽게 판단할 수 없는 거죠. แต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยชั่วร้ายยิ่งกว่า แล้วก็ไม่ดียิ่งกว่าคนนั้นก็ไม่สามารถจะตัดสินกันง่าย ๆครับ 제가 오늘 이제 지금 예레미야 16장을 이렇게 읽었는데 วันนี้ก็ได้อ่านในเยเรมีบทที่16ครับ 제가 이제 어제 이 말씀을 읽으면서 เมื่อวานผมได้อ่านพระคำนี้ 깜짝 놀라는 것은 สิ่งที่ผมรู้สึกตกใจมาก 야, 내가 하나님 없이 세상을 살았을 때 ตอนที่ผมใช้ชีวิตโดยไม่มีพระเจ้า 이런 재앙을 만날 수밖에 없는 거고 ก็คือได้แต่จะต้องเจอกับภัยพิบัติแบบนี้ 내가 마음에 하나님을 두기 싫어하고 나를 섬긴다면 ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเก็บพระเจ้าเอาไว้ในใจ แล้วก็ปฏิบัติเพียงแค่ตัวเอง 나에게 이런 일밖에 없는 거다. ก็จะมีเพียงแค่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผม 이런 생각이 들으니까 พอมีใจแบบนี้ครับ 이 말씀 앞에 이렇게 눈이 멈추는 거예요. ทำให้สายตาของผมก็มาหยุดอยู่ที่พระคำนี้ครับ 이렇게 어떤 때는 이제 성경을 읽다가 막 졸릴 때도 있는데 อย่างมีบางครั้งในเวลาอ่านพระคำก็รู้สึกง่วงครับ 근데 여기 16장을 보면서 깜짝 놀라면 내 눈이 멈춰섰어요. อย่างตอนที่อ่านข้อที่บทที่16นี้ครับผมก็รู้สึกตกใจมากทำให้สายตาผมก็มาหยุดอยู่ที่นี่ครับ 자, 제가 조금 전에 이제 출애굽기 얘기를 잠깐 하다가 여기 이쪽으로 넘어왔는데 เมื่อกี้ผมก็ได้อธิบายเนื้อหาในอพยพแล้วผมก็ได้กลับมาที่พระคำนี้ครับ 자, 이스라엘 백성들이 애굽에서 바로를 섬겼습니다. ประชากรชาวอิสราเอลเนี่ยก็ปฏิบัติฟาโรห์ 그것처럼 내가 하나님을 섬기기 전에 เหมือนกันครับก็ก่อนที่ผมจะได้ปฏิบัติพระเจ้า 나는 나를 섬기고 살았어요. ผมได้ปฏิบัติตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆครับ 공부를 또 더 잘하고 싶은 게 물론 뭐 좋은 대학교도 들어가고 좋은 직장을 뭐 갖고 뭐 그런 것 때문에도 그런 거 있지만 ในการที่ตั้งใจเรียนเนี่ยก็เพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยที่ดี เพื่อจะมีงานที่ดีก็อาจจะมีแบบนี้ครับ 또 다른 면으로 얘기한다면 หรือถ้าพูดอีกด้านหนึ่งนะครับ 나를 섬기고 사는 거죠. ก็คือเป็นการใช้ชีวิตในการปฏิ 내가 บัติตัวเอง 조금 돈 더 많아가지고 เพื่อจะมีเงินเยอะขึ้นอีกนิดหนึ่ง 사람들한테 존경받고 และได้รับความเคารพจากคนอื่น 또 육신이 더 좀 편하고 เนื้อหนังสบายขึ้นอีกหน่อย 육신의 어떤 쾌락을 위해서 살고 싶은 마음 때문에 이제 그런 어떤 생각 속에 빠져서 사는데 ก็จมอยู่ในความคิดเหล่านี้ เพราะว่าใจที่อยากจะใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนังครับ 세상에 뭐 학교 가서 열심히 공부하는 거 การที่ไปเรียนตั้งใจเรียนที่โรงเรียน 뭐 그게 뭐가 잘못됐습니까? มันเป็นเรื่องที่ผิดยังไง 근데 이 성경 출애굽기 7장 7장에서는 무슨 얘기가 나오냐면 แต่ว่าในพระคำอพยพบทที่7นะครับมีเนื้อหาแบบนี้ 하나님이 모세에게 말했어요. พระเจ้าครับได้บอกกับโมเสส 바로가 잘 이스라엘 백성들을 애굽에서 안 보내주려고 하면 ถ้าเกิดว่าฟาโรห์เนี่ยไม่ยอมปล่อยประชากรชาวอิสราเอล 네 가지고 있는 지팡이로 하수를 한번 쳐라. ให้เอาไม้เท้าที่เจ้ามีอยู่เนี่ยให้ไปตีที่แม่น้ำ 그러면 그 하수가 피로 변한다는 거죠. แล้วก็น้ำนั้นจะเปลี่ยนเป็นเลือดครับ 그러면 어떤 현상이 일어나요? แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกครับ 물에 살고 있는 물고기들이 พวกปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำ 다 죽어버리는 거예요. ก็จะตายทั้งหมดครับ 그래가지고 죽어서 그 썩은 냄새가 막 하수에 가득 차버리는 거예요.
ก็คือพอปลาเหล่านั้นตายครับทำให้กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยมันก็คลุ้งไปทั่วทั้งหมดเลย 제가 이 말씀을 뭐 수없이 읽었는데 ผมอ่านพระคำนี้มาหลายครั้งมากแล้ว 그냥 ครับ 저는 이제 말씀 읽을 때 아, 모세가 첫 번째 바로 앞에 표적을 이적을 행한 것이 지팡이로 하수를 쳐서 피로 변했다. อย่างตอนที่ผมอ่านครั้งปกติเวลาอ่านครับก็จะแค่ว่าอ๋อสิ่งอัศจรรย์ที่โมเสสทำให้ฟาโรห์เห็นอันแรกก็คือเปลี่ยนแม่น้ำให้กลายเป็นเลือด 이런 것만 생각했는데 คิดแค่นี้ครับ 아니 화요일 날에는 이 말씀을 이렇게 자세히 읽다가 보니까 แต่เมื่อวันอังคารครับเมื่ออ่านพระคำนี้อย่างชัดเจน 여기 어떻게 기록이 됐냐면 ในนี้ได้บันทึกเอาไว้แบบนี้ครับ 출애굽기 다시 넘어가겠습니다. จะขอดูในอพยพนะครับ 7장 가겠습니다. อพยพบทที่ 7 ครับ 여기 19절에 보면 이런 말이 있어요. อพยพบทที่ 7 ข้อที่ 19 นะครับ พระเจ้าตรัสสั่งโมเสสอีกว่าจงบอกอาโรนว่าเอาไม้เท้าของท่านชี้ไปในเหนือน้ำแห่งอียิปต์คือเหนือแม่น้ำลำคลองบึงและสระทั้งหมดของเรา น้ำจะกลายเป็นโลหิตจะมีแต่โลหิตตลอดแผ่นดินอียิปต์ทั้งที่อยู่ในภาชนะไม้หรือภาชนะหิน 여기에 어떻게 기록이 되어 있느냐면 ในนี้ได้บันทึกเอาไว้ว่า 그냥 하수 한 곳을 쳐가지고 하수만 그렇게 피로 변한 게 아니고 ไม่ใช่ว่าชี้ไปเหนือแหล่งน้ำที่เดียวนะครับ แล้วแค่ที่ตรงนั้นกลายเป็นโลหิตทั้งหมด 애굽의 물들 น้ำที่อยู่ในอียิปต์ทั้งหมด 모든 물들이래요. น้ำทั้งหมดเลยครับ 하수든 호수든 뭐 샘물이든 모든 물들 น้ำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองบึงหรือสระทั้งหมดครับ 그게 갑자기 피로 변해가지고 ได้เปลี่ยนเป็นโลหิตเป็นเลือดทั้งหมดครับ 물고기들이 다 죽어서 ปลาก็ตายทั้งหมด 냄새가 가득한 거죠. แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันก็คลุ้งไปทั้งหมดเลยครับ 물고기들은 만약에 사람이라고 생각했다면 어떤 생각을 하겠어요? อย่างถ้าปลาเนี่ยถ้าเป็นคนจะคิดยังไงครับ 우리가 먹던 물이 피야? น้ำที่เรากินมาตลอดนี่เป็นเลือดเหรอ 이것이 우리를 죽이네. สิ่งเนี้ยเนี่ยฆ่าเรา 깜짝 놀랐을 거예요. ก็คงจะตกใจเหมือนกันครับ 옛날에는 그 물이 자기를 키워준다고 생각을 했을 거 아닙니까? ก็จะต้องคิดมาก่อนหน้านี้ครับว่าอ๋อน้ำเหล่านี้แหละทำให้พวกเขาเติบโตได้ 물 먹고 물고기들이 자란 것처럼. แต่พวกปลาเหล่านี้เมื่อกินน้ำแล้วก็ได้เติบโต 근데 어느 날 모세가 그 물을 치니까 แต่อยู่มาวันหนึ่งเมื่อโมเสสก็คือได้ตีไม้เท้าลง 그 มา 물이 다 피가 돼가지고 น้ำ เหล่านั้นก็กลายเป็นเลือดทั้งหมด 물고기들이 피가 된 줄도 모르고 ปลาก็ไม่รู้ค่ะว่ามันกลายเป็นเลือดไปแล้ว 피를 먹은 건데 แล้วก็กินเลือดเข้าไป 그래서 죽은 거죠. แล้วก็เลยตายครับ 그 물이 자기를 죽일 줄을 물고기들이 몰랐겠죠. ปลาเนี่ยไม่รู้ค่ะว่าเลือดเนี่ยฆ่าให้พวกเขาตาย 이게 지금 여기 19절에 기록이 된 말인데 นี่คือคำพูดที่ได้บันทึกเอาไว้ในข้อที่ 19 ครับ 저는 제가 학교 다닐 때 ตอนที่ผมไปโรงเรียนครับ 공부를 진짜 못했는데 จริงๆแล้วผมเรียนไม่เก่ง 야 중학교에서 고등학교를 들어갔을 때 ตอนที่เรียนจบม.ต้นแล้วกำลังจะเข้าม.ปลาย 처음에 어떤 생각을 했냐면 ตอนแรกคิดแบบนี้ครับ 야 친구들은 교실에 도착하자마자 막 가방을 딱 던져놓고 밖에 노는 거예요. พวกเพื่อนๆครับเมื่อเขามาถึงที่ห้องเรียนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโยนกระเป๋านักเรียนแล้วก็ออกไปเล่นข้างนอกกันทั้งหมด 그때 어떤 생각을 했냐면 ตอนนั้นผมคิดยังไงครับ 야 도시 애들은 공부를 잘하니까 อย่างพวกเด็กในเมืองเนี่ยก็เรียนหนังสือเก่ง 예습도 안 해도 되고 ไม่ต้องฝึกก็ได้ 뭐 예습이라는 말 자체를 잘 모르는구나. 그 공부하기 전에 자기가 한번 먼저 읽어보는 거예요. ก็คือไม่จำเป็นจะต้องมาเตรียมบทเรียนในการอ่านก่อน 그리고 수업이 끝나면 또 다시 읽어보고 แล้วก็พอเรียนจบเสร็จปุ๊บก็มีการทบทวน 그런 걸 별로 안 하는 거예요. พวกเขาก็ไม่ค่อยทำครับ 전
저는 그렇게 이제 친구들이 노는 걸 보면서 ตอนที่ผมเห็นเพื่อนๆเล่นกันอยู่ 어떻게 생각했냐면 ผมคิดแบบนี้ครับ 야, 저 친구들은 도시 애들이니까 공부 안 해도 선생이 가르치는 거 다 아는구나. อย่างพวกเด็กในเมืองเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ต้องเรียนอะไรเยอะเขาก็รู้ทุกอย่างที่ครูจะสอนอยู่แล้วที่ครูสอน 나는 촌놈이니까 แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นคนบ้านนอก 저 이렇게 공부 안 하면 이 학교에서 쫓겨나겠구나. 타그 원- 퇴학 맞겠구나. ถ้าเกิดว่าฉันไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยฉันจะโดนไล่ออก 두려워가지고 ผมรู้สึกกลัว 쉬는 ครับ 시간에 어디 밖에서 나가서 놀지도 못하고 공부를 했는데 ในอย่างช่วงเวลาพักเนี่ยผมไม่สามารถจะออกไปเที่ยวเล่นอะไรได้เลย แล้วก็นั่งเรียนอย่างเดียวครับ 학교 이제 조회 시간 아침 이제 수업 시작하기 전에 담임 선생님이 와서 조회하는 시간이 있어요. อย่างก่อนนะในที่โรงเรียนครับมันก็จะมีชั่วโมงโฮมรูมที่ก่อนที่จะเริ่มชั่วโมงเรียนก็จะมีครูประจำชั้นมา 그리고 이제 수업이 다 끝나면 이제 선생님이 담임 선생님이 와가지고 이제 내일 몇 시에 오고 무슨 일이 있고 그런 거 다 이제 가르쳐 주고 이제 돌아가는 그 마지막 시간이 있는데 แล้วก็จะมีเป็นชั่วโมงโฮมรูมสุดท้ายครับก็คือคุณครูประจำชั้นก็จะมาบอกว่าพรุ่งนี้จะต้องมากี่โมงพรุ่งนี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็คุณครูประจำชั้นก็จะเข้ามาพูดคุยครับแล้ว 근데 ก็ค่อย 그 กลับ 담임 บ้าน 선생님이 몇 시에 올지를 잘 어떤 때는 몇 분에 올지 잘 모르니까 อย่างบางครั้งเนี่ยไม่รู้ว่าคุณครูเนี่ยจะมาที่นาทีที่เท่าไหร่ 애들은 밖에 나가서 막 놀아요. พวกเด็กๆเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วก็ไปเล่นกันค 근데 รับ 선생님이 교무실에 딱 나오면 막 그때서 막 헐레벌떡 막 뛰어와가지고 แต่พอทันทีที่ครูประจำชั้นออกมาจากห้องพักครูเขาก็จะวิ่งเข้ามาในห้องกัน 선생님이 앞에 섰는데도 이제 막 들어온 애들이잖아요. แล้วก็จะมีพอคุณครูมายืนอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะมีเด็กที่วิ่งเข้าห้องมา 어떤 때는 담임 선생님이 들어오면 ถ้าเกิดว่าตอนที่คุณครูประจำชั้นเดินเข้ามาค 나만 รับ 이제 이 책상에 앉아 있지. มันมีบางครั้งที่ผมมีเป็นแค่ผมคน 애들은 เดียวครับ 밖에서 ที่นั่งเรียนอยู่ 막 놀다가 막 뛰어서 들어오는 거예요. แล้วพวกเพื่อนคนอื่นเนี่ยเล่นอยู่ข้างนอกกำลังวิ่งเข้ามาในห้อง 그러면 선생님이 이제 다 이렇게 학생들이 앉아 있으면 แล้วพอคุณครูก็พอนักเรียนนั่งลงทั้งหมดคุณครูก็จะพูดแบบนี้ครับ 선생님이 뭐라고 하는 줄 알아요? รู้ไหมครับว่าคุณครูพูดว่าอะไร 너희들 왜 쉬는 시간만 되면 왜 이렇게 밖에서 놀기만 해? ทำไมพวกเธอเนี่ยแค่เป็นเวลาพักเนี่ยจะต้องออกไปเล่นข้างนอกอย่างเดียว 야, 학철에 좀 공부해. เรียนหนังสือมันฮักชอนบ้าง 그 말 คำพูดนั้นครับ 좋은 말이잖아요. เป็นคำพูดที่ดีใช่ไหมครับ 그 말 들으면 즐겁잖아요. เวลาได้ยินคำนี้ก็รู้สึกชอบ 어깨가 이렇게 쓱 올라가잖아요. มันรู้สึกแบบมันไหลมันยืดขึ้นเลยครับ 그런 말들이 나를 즐겁게 해준다고만 믿었어요. ผมเชื่ออย่างเดียวเลยครับ แค่คำพูดเหล่านี้มันทำให้ผมเนี่ยก็รู้สึกดี 근데 그것이 나를 교만하게 하고 แต่สิ่งนี้เองทำให้ผมเย่อหยิ่งครับ 그것이 나를 죽인다고 몰랐던 거예요. ผมไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฆ่าผม 그런 걸 우리는 좋아하는데 สิ่งเหล่านี้เนี่ยพวกเราชอบ 누가 나를 높여주고 칭찬해주는 말 คำพูดที่ใครก็คือชื่นชมเราหรือว่ายกย่องเรา 그런 말이 나를 즐겁게 해준다고 믿습니다. เราเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้เรามีความสุข 근데 그런 물을 많이 먹으면 แต่ถ้าเรากินน้ำแบบนี้เข้าไปเย 내 อะ 마음이 어떻게 되겠습니까? ๆจิตใจของเราจะกลายเป็นยังไง 내 ครับ 마음이 높아지고 จิตใจก็จะสูงขึ้น 내 영혼이 죽어가는 거예요. แล้วจิตวิญญาณเราก็จะตายครับ 자, 지금 제가 무슨 설명하고 있습니까? ตอนนี้ผมอธิบายถึงอะไรครับ 물고기들이 하수에서 물을 먹을 때 พวกปลาครับตอนที่กินน้ำในแม่น้ำ 뭘 먹고 자랐습니까? ได้กินอะไรแล้วเติบโตขึ้นมาค 물을 รับ 먹고 자랐어요. ก็กินน้ำแล้วก็เติบโตขึ้นมา 근데 그 물이 피가 된 물이라는 것을 모르고 먹다가 แต่ไม่รู้ครับว่าน้ำเหล่านี้คือน้ำที่กลายเป็นเลือดแล้วเมื่อกินเข้าไป 그 피가 그 물고기를 죽이는 것처럼 เหมือนกับที่เลือดนี้ฆ่าปลา 내가 나를 높이고 사는 마음, จิตใจที่เราเนี่ยยกย่องตัวเองขึ้นสูง 자랑스럽게 생각하는 마음, แล้วก็รู้สึกโอ้อวด 그것이 나를 죽일 줄을 몰랐어요. ไม่รู้ค่ะว่ามันคือสิ่งที่ฆ่าเรา 내가 다른 사람보다도 공부 잘해. ฉันเรียนหนังสือเก่งกว่าคน 내가 อื่น 다른 사람보다 부지런해. ฉันขยันกว่าคนอื่น 그런 생각이 내 마음에 들어올 때 ตอนที่ความคิดนี้เข้ามาในจิ 나는 ตใจ 그런 ของเรา 말을
좋게 받아들이고 있어요. ผมก็รับสิ่งนี้มาอย่างดีครับ 근데 그것이 나를 죽이는 것입니다. แต่สิ่งนี้เองที่ฆ่าเรา 그게 진짜 악하고 더러운 말인데 เป็นคำพูดที่สกปรกและชั่วร้าย 나는 그것을 거부할 만한 힘이 없는 거죠. แต่ว่าผมไม่ได้มีเลี้ยวแรงอะไรที่จะไปปฏิเสธได้ครับ 그걸 이제 먹고 자라는 거예요. ก็ได้กินแล้วก็เติบโต 이 세상에 많은 사람들이 บนโลกใบนี้ครับมีคนมาก 학교를 มา 왜 ย 다닙니까? มาโรงเรียนทำไมครับ 많은 지식을 얻고 จะได้รับความรู้มากมาย 뭐 좋은 대학교 나오고 แล้วก็เรียนจบมหาวิ 뭐 ทยาลัยที่ดี 석사 학위를 얻고 박사가 되고 เรียนปริญญาโทปริญญาเอก 그런 모든 것들 สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด 물과 같은 것인데 เหมือนกับน้ำครับ 이 물이 언젠가는 피로 변할 때가 있습니다. แต่ว่าน้ำนี้เองจะมีสักวันหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นเลือดครับ 내가 다른 사람들도 공부를 많이 했어. ฉันเนี่ยเรียนหนังสือมามากกว่าคนอื่น 학교에서 선생님 나에게 가르쳐 준 것들 그것이 내 마음이 더 많아지면 많아질수록 ยิ่งสิ่งที่คุณครูสอนผมที่โรงเรียนในถ้าสิ่งเหล่านี้ในใจของผมมันยิ่งมากขึ้นเรื่อย 내가 돈이 많으면 많아질수록 ๆ หรือว่ายิ่งมีเงินมากขึ้นเรื่อย 내가 나를 믿는 마음이 커져가는 거라. ๆทำให้จิตใจที่เชื่อในตัวเองยิ่งใหญ่โตขึ้นครับ 그 모든 물이 น้ำทั้งหมด 나를 죽이는 물이라고 생각을 안 하죠. ไม่ได้คิดว่ามันคือน้ำที่จะฆ่าเรา 이 성경은 지금 뭐라고 말했어요? ในพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่าอะไรครับ 애굽에 있는 모든 물들 น้ำทั้งหมดที่อยู่ในอียิปต์ 여기서 뭐 하수, 운하, 모든 호수 그 모든 물들 น้ำทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองบึงและสระทั้งหมด 하수만 그런 게 아니고 ไม่ใช่แค่แม่น้ำนะครับ 모든 물들이 น้ำทั้งหมด 갑자기 뭐로 변한 거예요? อยู่ดีๆ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ 피로 변해가지고 เปลี่ยนเป็นเลือด 물속에 살고 있던 물고기들이 다 죽어서 ปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำทั้งหมดตาย 온 세계가 막 그 썩은 냄새로 가득한 거예요. ทั่วโลกเลยคลุ้งไปด้วยกลิ่นเน่าเหม็นครับ 이 세상에 머지않아서 บนโลกใบนี้เองครับอีกไม่นาน 서로 이제 미국은 미국대로 อีกหน่อยก็ถ้าแต่ละก็แล้วแต่ประเทศครับถ้าเป็นอเมริกาก็จะเป็นที่อเมริกา 중국은 중국대로 ก็แล้วก็ประเทศจีน 자기 나라가 더 강하다고 แล้วก็จะบอกว่าประเทศของฉันแข็งแกร่ง 서로 양보를 하지 않죠. แล้วก็จะไม่มีการร่วมมืออะไรกัน 이 세상이 이제 자꾸 이제 전쟁이 이제 많아집니다. บนโลกใบนี้เองก็จะเกิดสงครามมากยิ่งขึ้นครับ 지금 러시아하고 뭐 우크라이나만 전쟁을 하는 게 아니고 ไม่ใช่แค่รัสเซียกำลังมีสงครามกับยูเครน 이스라엘 나라도 지금 전쟁을 계속 하고 있는데 ตอนนี้เองที่อิสราเอลก็มีสงคราม 뭐 เรื่อยๆครับ 태국하고 캄보디아하고도 막 계속 전쟁을 하고 막 이제 계속 일어나는 일들이 많이 일어나고 อย่างประเทศไทยเองก็มีสงครามกับกัมพูชาครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกมากมาย 미얀마는 소수 민족들끼리 계속 몇 년째 지금 전쟁을 하고 있습니다. อย่างพม่าเองครับแต่ละเผ่าของเขาเองก็มีสงครามยาวนานต่อเนื่องเรื่อยมาครับ 왜 그렇겠습니까? ทำไมครับ 자기들이 다 옳다 이거죠. ก็คือตัวเองเนี่ยถูกต้อง 지식이 많아지고 힘이 많아지면 เมื่อมีความรู้มากขึ้นมีกำลังมากขึ้น 그런 서로의 어떤 자기 힘을 키워가지고 서로 싸우는 거죠. เขาก็จะสร้างกำลังของตัวเองเพื่อจะมาทะเลาะมาสู้กัน 자기가 민족에서 자기 나라에서 말하는 말이 다 옳다 이거죠. ก็คือเผ่าพันธุ์ของตัวเองคำพูดที่พูดในประเทศของตัวเองนั้นถูกต้องที่สุด 그 물들을 먹고 서로 자라고 있는데 ก็จริงๆทุกคนเองก็กินน้ำนี้แล้วกำลังเติบโตอยู่ 그 물이 자기들을 죽일 거라고 생각을 하는 사람은 없죠. ไม่มีใครคิดว่าน้ำนี้จะฆ่าตัวเอง 내가 옳다고 생각하는 거 การที่คิดว่าฉันถูกต้อง 그것이 나를 죽일 거라고 생각하는 사람은 없죠. ไม่มีใครคิดว่าสิ่งนี้จะฆ่าตัวฉัน 많은 사람들은 지금 이 세상에서 서로 말하고 있는 말들 คนมากมายครับคำพูดที่พวกเขากำลังพูดกันอยู่ 그것이 지금은 자기들을 잘하게 하고 옳다고 말하고 주장하고 있지만 เขาคิดว่าทำให้ตัวเองเติบโตคิดว่ามันถูกต้องกำลังยืนยันความถูกต้องอยู่ 언젠가는
แต่วันหนึ่ง 그 말이 피가 될 때가 있습니다. มีตอนที่คำพูดนี้จะกลายเป็นเลือด 그 ครับ 말이 서로를 죽일 때가 있습니다. คำพูดนี้เองที่จะฆ่าซึ่งกัน 그래요. และกั 이 น 세상에는 진짜 더러운 그 물고기들이 죽은 향취가 막 그 애굽에 가득했던 것처럼 แล้ววันหนึ่งบนโลกใบนี้ครับเหมือนกับที่กลิ่นของปลาที่มันตายแล้วมันเน่าเหม็นคลุ้งไปทั่วอียิปต์ 이 세상은 이제 그런 더러운 어떤 향취로 가득할 것입니다. บนโลกนี้เองครับก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าแบบนี้เองเช่นกัน 사람들이 이제 잘 살고 똑똑해지면서 ผู้คนครับเมื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ฉลาดขึ้น 서로의 자기 힘이 커져가는 거예요. ก็มีพละกำลังเลี้ยวแรงมากยิ่งขึ้น 그러면서 이기적이 되고 แล้วก็จะเห็นแก่ตัว 자기만을 섬기는 마음이 너무 강한 거예요. จะทำให้จิตใจที่อยากจะปฏิบัติเพียงแค่ตัวเองมันแข็งแกร่งมากขึ้น 여러분도 이 세상에 살다가 보면 อย่างทุกท่านใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบ 더 นี้ 잘 살고 싶고 อยากที่จะมีชีวิตที่ดี 더 กว่าเดิม 똑똑해지고 싶고 อยากจะฉลาดกว่าเดิม 더 많은 돈을 가지고 싶고 อยากจะมีเงินมากมาย 더 좋은 집에 살고 싶고 อยากจะอยู่ในบ้านที่ดี 그런 마음이 무척 강한데 มีจิตใจแบบนี้มันแข็งแกร่ง 그래서 มากครับ 우리는 더 좋은 집을 짓습니다. ก็เลยพวกเราก็เลยสร้างบ้านที่ดีขึ้นกว่าเดิม 더 좋은 차를 원합니다. แล้วก็อยากได้รถที่ดีกว่าเดิม 자, 하여튼 첫 번째 재앙은 물이 피로 변하는 재앙이 있었는데요. ภัยพิบัติแรกครับก็คือภัยพิบัติที่น้ำได้เปลี่ยนเป็นเลือด 두 번째 재앙은 뭐였느냐면 แล้วภัยพิบัติที่สองก็คือ 8장을 한번 เดี๋ยว 읽어보겠습니다. เราจะอ่านบทที่ 8 นะครับ 출애굽기 อ 8장이요. พยพบทที่ 8 ครับ 1절, 2절, 3절까지만 먼저 읽겠습니다. บทที่ 8 นะครับ จะขออ่านตั้งแต่ข้อที่ 1 2 3 ก่อนนะครับ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าไปหาฟาโรห์บอกว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยประชากรของเราให้ไปนมัสการเรา ถ้าไม่ยอมเราจะให้ฝูงกบขึ้นมารังควานทั่วเขตแดนของท่าน ฝูงกบจะเต็มไปทั้งแม่น้ำไนายจะขึ้นมาอยู่ในวังในห้องบรรทม และบนแท่นบรรทมของท่าน ในเรือนข้าราชการตามตัวพลเมืองในเตาปิ้งขนม ในอ่างขยำแป้งของท่านด้วย 두 번째 재앙은 뭐였어요? ภัยพิบัติที่สองคืออะไรครับ 바로가 이제 이스라엘 백성들을 자꾸 외국에서 안 보내니까 เพราะว่าเมื่อฟาโรห์ไม่ปล่อยประชากรชาวอิสราเอลให้ออกไป 개구리가 이제 나와가지고 어디에 들어갔습니까? พวกกบก็ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ไหนครับ 네 궁과 침실과 침상에 그리고 네 떡반죽 그릇에 들어갈 것이다. บอกว่าขึ้นไปในห้องบรรทม บนแท่นบรรทม และในเตาปิ้งขนมครับ 어디에 들어간 거예요? เข้าไปที่ไหนครับ 바로의 궁. เข้าไปในพระราชวัง 바로의 궁이라는 것은 พระราชวังของฟาโรห์ 뭘 비유하겠습니까? เปรียบเทียบถึงอะไรครับ 내가 왕된 사람, คนที่มีตัวเองเป็นกษัตริย์ 자기가 왕이 되어서 사는 사람, คนที่ใช้ชีวิตโดยมีตัวเองเป็นกษัตริย์ 그런 사람의 집에 들어가요. จะเข้าไปในบ้านคนเหล่านั้น 개구리가 그 사람 집에 들어가 가지고 กบจะเข้าไปในบ้านคนเหล่านั้น 어디에서 지금 놀고 있어요? แล้วก็ขึ้นไปกระโดดอยู่ตรงไหนครับ 어디에? ที่ไหนครับ 어디에요? ที่ไหนครับ 왜 개구리가 그 침실에 들어갔을까? ทำไมกบถึงเข้าไปในห้องนอนครับ 책상 밑에 있으면 괜찮았을 텐데. ถ้าอยู่ใต้โต๊ะก็คงไม่เป็นอะไร 방 구석에 있으면 괜찮을 ถ้า 텐데. อยู่ในมุมห้องก็ไม่น่าจะเป็นอะไร 근데 어디에 간다고요? แต่ว่าไปที่ไหนครับ 왜 그 개구리가 침실로 들어갔을까? ทำไมกบจะต้องเข้าไปในห้องนอนครับ 요새 제 아내는 뭐라고 하냐면 ช่วงนี้ภรรยาของผมก็พูดว่า 오늘 아침에 딱 일어나 가지고 뭐라고 하냐? ตื่นเช้าขึ้นมาอย่างเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมา 모기가 너무 많다. ยุงเยอะมากเลย 내일부터는 모기장을 치고 자자. แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราหาใครมาจับยุง 아니 모기장을 치고 자자고. อ๋อ 융을 모기장. เดี๋ยวเราเอามุ้งมาดีกว่า 모기가 몇 마리 물어도
잠을 못 자잖아요. จริงๆ แค่ยุงมากัดนิดหน่อยครับ ก็นอนไม่หลับแล้ว 근데 개구리가 귀엽습니까? แต่กบมันน่ารักไหมครับ 여러분 침실에 들어오면 ถ้าเกิดเข้ามาในห้องนอน 자겠습니까? จะนอนหลับไหมครับ 잘 수 있어요? จะนอนหลับได้ไหมครับ 못 자요. ก็ไม่สามารถจะนอนได้ 자, 두 번째 재앙이 무슨 얘기입니까? ภัยพิบัติที่สองหมายถึงอะไรครับ 개구리가 침실에 들어온다는 것은 การที่กบเข้ามาในห้องนอน 잠을 못 자게 하겠다는 거예요. คือหมายความว่าจะไม่ให้นอนครับ 요새 사람들이 잠 못 자는 사람 많잖아요. อย่างคนสมัยนี้ครับก็มีคนที่นอนไม่หลับมากมายครับ 그래서 수면제가 필요하고 ก็เลยจำเป็นจะต้องกินยานอนหลับ 여러분 지금 잠을 못 잔다는 것은 การที่ทุกท่านนอนไม่หลับครับ 여러분에게 개구리가 들어왔다는 겁니다. หมายความว่าตอนนี้กบเข้ามาหาท่านแล้วครับ 그리고 개구리가 또 어디에 들어갔다고 성경에 기록했어요. แล้วในพระคัมภีร์บอกกบไปที่ไหนครับ 에? ที่ไหนครับ 어디예요? ที่ไหนครับ 밥그릇에 들어가는 거예요. ก็คือเข้าไปในจานข้าว 밥 먹고 있는데 กำลังกินข้าวอยู่ 개구리가 들어왔으면 แล้วถ้าเกิดกบกระโดดเข้ามา 야 개구리 반찬 왔다. 같이 먹자 그럽니까? จะบอกว่ากบมาก็ดีแล้วเดี๋ยวกินด้วยกัน 아니 반찬이 개구리 반찬이야. หรือว่าถ้าเกิดว่ากับข้าวเนี่ยเป็นกบ 같이 먹을래요? จะกินด้วยกันไหมครับ 개구리가 밥그릇에서 들어왔다는 것은 การที่กบกระโดดเข้ามาในจานข้าว 개구리가 밥을 못 먹게 한다는 거죠. ก็คือกบทำให้ไม่สามารถกินข้าวได้ครับ 자, 사람에게 사는데 가장 중요한 게 중에 하나가 สิ่งที่คนเราใช้ชีวิตนะครับและสิ่งที่สำคัญในบรรดาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ 잠자는 거 먹는 거예요. ก็คือการนอนและการกิน 근데 그것을 못하게 한다는 거죠. แต่คือไม่ให้สามารถทำสิ่งนี้ได้ 밥을 못 먹는 거예요. 왜 밥을 못 먹는 경우가 있어요? ทำไมถ้าเกิดเรากินข้าวไม่ลงทำไมเราถึง 누가 กินข้าว 나를 ไม่ลงครับ 버렸다. 애인 나를 버렸다. อย่างเช่นมีใครทิ้งเราแฟน 친구가 ทิ้ง 나를 버렸다. เพื่อนทิ้ง 또 아프다. หรือป่วย 그러면 밥을 못 먹잖아요. ก็จะกินข้าวไม่ได้ครับ 개구리가 밥그릇에 들어갔다는 것은 การที่กบกระโดดเข้าไปในจานข้าว 밥을 못 먹게 하겠다는 거예요. หมายความว่าจะทำให้กินข้าวไม่ได้ครับ 또 개구리가 침실에 들어가는 것은 และการที่กบเข้าไปในห้องนอน 잠을 못 자게 한다는 거예요. คือจะทำให้นอนไม่ได้ครับ 그러면 여러분들이 세상에 살 동안 어떤 때는 밥을 먹을 수 없다. อย่างตอนที่ทุกท่านใช้ชีวิตบนโลกใบนี้บางครั้งก็กินข้าวไม่ได้ 어떤 때 잠이 못 자겠다. แล้วบางครั้งก็นอนไม่หลับ 그게 재앙 중에 하나예요. นั่นคือหนึ่งในภัยพิบัติครับ 하나님이 사랑하는 자에게 잠을 준다고 그랬으니까 พระเจ้าได้บอกแล้วครับว่าจะให้การนอนหลับกับที่คนที่พระองค์ทรงรัก 하나님의 사랑을 받은 사람들은 คนที่ได้รับความรักจากพระเจ้า 잠을 잘 자고 ก็จะนอนหลับสบาย 먹는 것도 잘 먹는데 แล้วก็กินสบายครับ 하나님이 우리 인간에게 재앙을 주는 것은 การที่พระเจ้าให้ภัยพิบัติกับมนุษย์เรา 잠을 못 자게 하고 ก็จะทำให้นอนไม่หลับ 밥을 못 먹게 하는 거예요. แล้วก็ทำให้กินไม่ได้ครับ 개구리가 침실에 들어가고 떡반죽거리에 들어갔다는 것은 การที่กบเข้าไปในห้องนอนเข้าไปในเตาปิ้งขนม 이 세상에 우리가 살 동안 ตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ 하나님이 잠을 못 자게 할 때가 있다는 거예요. จะมีตอนที่พระเจ้าก็คือจะทำให้เรานอนไม่หลับครับ 갑자기 어떤 일이 일어나면 อย่างบางครั้งมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น 잠을 잘 수 있습니까? จะสามารถนอนได้ไหมครับ 금요일 날 밤에 잠을 막 자려고 하는데 อย่างเมื่อคืนวันศุกร์ครับผมกำลังจะพยายามนอน 전화가 와가지고 แต่โทรศัพท์มา 펑펑 누가 울어요. ก็มีใครร้องไห้อยู่ในสายครับ 저는 이제 밤 12시 정도 전화 받으면 안 받고 싶거든요. อย่างบางทีสายมาตอนเที่ยงคืนผมไม่อยากจะรับครับ 근데 안 받을 수가 있습니까? แต่ว่ามันไม่รับได้หรอกครับ 받으면 막 울고 있어. ก็พอรับไปก็กำลังร้องไห้อยู่ครับใน 우리 สาย 집에 경찰이 들어왔습니다. ที่บ้านของฉันเนี่ยมีตำรวจเข้ามา 경찰이 왜? ผมก็ถามว่าทำไมตำรวจมาทำไม 남편이 마약을 집에다가 숨겨놨습니다. สามีก็เอายาเสพติดมาแอบไว้ในบ้านมาซ่อนไว้ 그래서 ในบ้าน 경찰들이 그 마약을 지금 찾아가지고 남편하고 마약을 가지고 경찰이 남편을 데리고 갔습니다. ตำรวจเนี่ยเข้ามาเพื่อจะหายาเสพติดแล้วตอนนี้ตำรวจก็เอายาเสพติดแล้วก็เอาสามีไปแล้ว
막 우는 거예요. แล้วเขาก็ร้องไห้ครับ 내가 이런 얘기를 했어요. ผมก็เลยพูดแบบนี้ครับ 아니 지금 살은 지가 한 3, 4년 되는 것 같은데 ตอนนี้อาศัยอยู่ด้วยกันก็น่าจะ 3-4 ปีแล้ว 남편이 마약을 한다고 생각 안 했나? ไม่เคยคิดหรอว่าสามีน่าจะใช้ยาเสพติด 에이, 전자담배만 피웠는데요. เขาบอกว่าเขาแค่สูบบุหรี่ไฟฟ้า 마약을 파는 사람이라고 몰랐나? ไม่รู้หรอว่าเขาเป็นคนที่ขายยาเสพติด 근데 남편이 직장도 없는데 แต่ว่าสามีเนี่ยไม่มีงานทำ 돈을 어디서 생기는 줄을 แล้วเงินเกิดแล้วจะมีเงินได้ยังไง 의심하지도 않은 거야? ไม่สงสัยเลยเหรอ 에이, 뭐 옛날에 벌어놓은 돈 쓴다고 생각했죠. ก็คิดแค่ว่าอ๋อเป็นเงินที่เคยหามาแล้วก็เก็บเอาไว้ 내가 정확히는 몰라도 ต่อให้ฉันยังไม่รู้อย่างชัดเจน 마약 판도로로 살고 있는 것 같다. ผมก็คิดแล้วว่าอ๋อน่าจะใช้ชีวิตด้วยเงินที่ค้ายาเสพติด 근데 그 말을 믿고 싶지 않죠. แต่ไม่อยากจะเชื่อคำนี้ 자, 하여튼 사람들이 갑자기 자기에게 이런 문제가 일어나면 อย่างผู้คนครับอย่างถ้าตอนที่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับตัว 뭐 เอง 잠을 잘 수 있습니까? จะนอนหลับไหมครับ 밥을 먹겠습니까? จะกินข้าวได้ไหม 밥이 ครับ 맛있습니까? ข้าวจะอร่อยไหมครับ 여러분 살고 있는 여러분 아들이 갑자기 경찰에 와가지고 잡아가면 อย่างถ้าเกิดว่าวันหนึ่งตำรวจมาแล้วจับลูกชายไป 잠을 잘 수 있습니까? จะนอนหลับไหมครับ 밥이 맛있습니까? กับข้าวจะอร่อยไหมครับ 밥이 맛이 먹을 수가 없어요. กับข้าวก็ไม่อร่อยไม่สามารถจะกินได้ด้วยซ้ 개구리가 침실로 들어가고 떡반죽 고르게 들어갔다는 것은 ำการที่กบเข้าไปในห้องนอนแล้วเข้าไปในเตา 우리가 ปิ้งขนม 세상에 살다가 보면 갑자기 어떤 문제가 일어나가지고 เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ บางทีก็จะอยู่ดีๆมีปัญหาเกิดขึ้น 잠을 못 자게 하는 거예요. ก็จะทำให้เรานอนไม่หลับ 밥을 ครับ 먹을 수가 없게 하는 거예요. แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถกินข้าว 그게 ได้ 지금 개구리가 침실과 떡반죽 그릇에 들어갔다는 얘기와 같습니다. นี่คือเหมือนกับเรื่องที่บอกไว้ว่ากบก็เข้าไปในห้องนอน แล้วก็กระโดดเข้ามาในเตาปิ้งขนม 제가 그 전화를 이렇게 받고 뭐라고 말했냐면 พอผมรับโทรศัพท์แล้วผมก็พูดแบบนี้ครับ 울지 말아라. อย่าร้องไห้ 네가 만약에 이게 문제가 지금이 안 드러났으면 ถ้าเกิดว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้ 10년, 20년 후에 드러났다 해요. ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหานี้ตอนหลังจากนี้อีก10 ปี 20 ปี 20년 동안 허비하고 살 건데 ก็คงจะใช้ชีวิต 20 ปีอย่างไม่มีประโยชน์ 이게 드러나가지고 แต่ตอนนี้พอเกิดเรื่องนี้ขึ้น 너를 거기서 건져내려고 한다. พระเจ้าเนี่ยอยากจะช่วยเธอออกจากตรงนั้น 울지 마. ไม่ต้องร้องไห้ 너를 하나님이 거기서 건져내려고 그래. พระเจ้าอยากจะช่วยเธอออกจากตรงนั้น 거기서 나올 수 있는 좋은 기회야. เป็นโอกาสดีที่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้ 하나님은 우리에게 재앙을 주는 이유는요. เหตุผลที่พระเจ้าให้ภัยพิบัติกับเรา 여기에 이런 말씀이 성경에 있어요. ในพระคัมภีร์มีคำพูดแบบนี้ครับ 6장 6절에서 ในอพยพบทที่ 6 ข้อที่ 6 ครับ เหตุฉะนี้จงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่า เราคือพระเยโฮวาเราจะนำพวกเจ้าไปให้พ้นจากงานตักตามที่ชาวอียิปต์เกณฑ์ให้ทำและจะให้พ้นจากการเป็นทาสเขา เราจะช่วยกู้เจ้าด้วยแขนที่เงื้อง่าและด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง 하나님이 여러분을 힘들게 일을 하게 하는 이유가 뭐겠습니까? เหตุผลที่พระเจ้าทำให้ทุกท่านทำงานด้วยความยากลำบากคืออะไรครับ 또 많은 재앙을 주는 건 무슨 이유겠습니까? และเหตุผลที่ให้ภัยพิบัติมากมายคืออะไรครับ 그런 재앙을 통해서 ผ่านทางภัยพิบัติเหล่านี้ 거기서 우리를 구원해주고 싶은 거예요. อยากจะช่วยเหลือเราออกมาจากตรงนั้นครับ 야, 왜 울기만 하는 거야? ทำไมถึงร้องไห้อย่างเดียว 하나님이 너를 여기서 구원해주고 싶은 พระ 거야. เจ้าอยากจะช่วยกู้เธอออกมาจากตรงนี้ 네가 그 하나님을 믿으면 ถ้าเชื่อพระเจ้า 이게 문제가 아무 문제도 안 될 텐데 อันนี้คงไม่เป็นปัญหาอะไร 너 왜 우는 거야? ทำไมถึงร้องไห้ 우는 이유가 뭐야? เหตุผลที่ร้องไห้คืออะไร 앞으로 먹고 살기 어려울 거 생각하니까 그것 때문에 울지? เพราะคิดว่าใช้ชีวิตในอนาคตมันจะยากลำบากก็เลยร้องไห้ใช่ไหม 넌 성경을 안 믿잖아. เธอไม่เชื่อพระค 사람을 의지하고 살고 싶은 마음밖에 없잖아. ำมีแต่ใจที่อยากจะพึ่งพาเพียงแค่มนุษย์
너가 진짜 마음속에 하나님을 의지하고 살고 싶은 마음을 가진 적이 언제 있었나? เธอในจิตใจของเธอจิตใจลึกๆเนี่ยเคยมีใจที่อยากจะใช้ชีวิตในการพึ่งพาพระเจ้าบ้างไหม 그 남자가 얼굴도 멋있고 막 잘생겼으니까 너한테 행복을 줄 거라고 믿었지. เธอเชื่อเพียงแค่ว่าเอาผู้ชายคนนี้หน้าตาหล่อเหลาจะให้ความสุขกับเธอ 어느 날 그 남자가 와가지고 내가 너 사랑해. วันหนึ่งผู้ชายคนนั้นมาแล้วก็มาบอกว่าฉันรักเธอ 그 말이 คำพูดนั้น 너는 너를 행복하게 해줄 거라고 믿었지. เชื่อว่าคำพูดนี้จะทำให้เธอมีความสุข 근데 그것은 แต่สิ่งนั้น 피가 된 거야. กลายเป็นเลือด 너는 피를 먹고 사는 거야. เธอกินเลือดแล้วใช้ชีวิ 그 ต 사람의 말 믿고 사는데 เชื่อคำพูดของผู้คน 그것이 너를 죽이는 거야. แต่สิ่งนี้เองที่จะฆ่าเธอ 근데 이걸 믿고 싶지 않은 거예요. แต่เขาไม่อยากจะเชื่อครับ 사람들이 이런 하나님 말씀 믿고 싶지 않은 거예요. ผู้คนไม่อยากจะเชื่อพระคำแบบ 그냥 นี้ 계속 울어요. ก็เลยร้องไห้เรื่อย 왜 웁니까? ๆ จะร้องไห้ทำไมครับ 앞으로 남편이 만약에 감옥에 들어가 가지고 살면 나는 어떻게 살라고? ถ้าเกิดว่าสามีของฉันต้องถูกจับขังเข้าคุกแล้วฉันจะใช้ชีวิตยังไง 너 먹고 살고 생각해서 우는 거 아니야? เพราะว่าคิดแค่ว่าเธอจะกินจะอยู่ยังไงเลยร้องไห้หรือเปล่า 너 때문에 우는 거지. ร้องไห้เพราะตัวเอง 그게 얼마나 더럽고 악한 마음이야. นั่นเป็นจิตใจที่มันชั่วร้ายและสกปรกข 왜 นาดไหน 우는 거야? ร้องไห้ทำไม 너를 위해서 우는 거 아니야. ร้องไห้เพื่อตัวเอง 많은 사람들이 진짜 어려움이 오면 คนมากมายครับเมื่อมีความยากลำบาก 왜 มา 웁니까? ร้องไห้ทำไมครับ 앞으로 어떻게 먹고 살 거 그것만 생각해 우는 거지. เพราะว่าร้องไห้เพียงแค่ว่าอนาคตจะใช้ชีวิตจะอยู่ยังไง 그런 일을 통해서 하나님을 찾아가면 ถ้าเกิดว่าผ่านทางเรื่องนี้แล้วก็หา 하나님을 พระเจ้า 만날 거고 ก็จะพบกับพระเจ้า 하나님이 거기서 구원해 줄 하나님을 믿지 않는 거예요. แต่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะช่วยกู้เราออกจากตรงนั้น 나는 안타까운 것은 สิ่งที่ผมรู้สึกน่าเสียดายครับ 하나님을 의지하지 않고 네가 살고 있는 그 마음 จิตใจที่เธอไม่พึ่งพาพระเจ้าในการ 그게 ใช้ชีวิต 얼마나 더럽고 악한지를 너는 지금 모르고 있잖아. เธอก็ไม่รู้ว่านี่มันชั่วร้ายและสกปรกแค่ไหน 많은 사람들은 재앙을 당하면서 คนมากมายครับเจอกับภัย 어려움을 พิบัติ 당하면서 원망만 하고 그냥 울고만 있지. เจอกับความยากลำบากมีเพียงคำบ่นแล้วก็ร้องไห้ 내가 얼마나 지금 더러운 마음을 가지고 있는지 나를 정확히 보는 사람은 없는 거예요. ไม่มีใครที่เห็นอย่างชัดเจนครับว่าตัวเองเนี่ยมีจิตใจที่มันสกปรกแค่ไหน 내가 ครับ 세상의 사람들을 말 믿고 그것 믿고 세상을 살고 있었는데 ฉันเนี่ยใช้ชีวิตในการฟังคำพูดของคนบนโลกใบนี้ 내가 하나님의 말씀을 믿고 산 적이 없다. ฉันไม่เคยเลยที่ใช้ชีวิตในการฟังพระคำเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า 나를 보고 하나님 앞에 무릎을 꿇은 적이 있나? เคยที่จะคุกเข่าต่อหน้าพระเจ้าแบบนี้ไหม 많은 사람들은 어려움이 오고 재앙이 오면 คนมากมายครับเมื่อมีความยากลำบากหรือภัยพิบัติมา 그냥 울기만 하는 거예요. ก็ร้องไห้เพียงอย่างเดียว 야 그만 울어라. ไม่ต้องร้องแล้ว 이런 일이 한두 번이냐? เรื่องนี้มันเกิดแค่ครั้งสองครั้งเหรอ 내가 생각할 때는 한 10번도 더 되는 것 같아. สำหรับฉันคิดดูเนี่ยฉันคิดว่ามันน่าจะเกิน10 ครั้งแล้ว 수없이 이런 일이 일어나는데도 เกิดเครื่องแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว 계속 사람만 의지하고 사는 마음을 안 버리지. ก็ยังไม่ทิ้งจิตใจที่ใช้ชีวิตในการโดยพึ่งพาผู้คน 많은 사람들은 자기를 믿는 마음이 무척 강하고 사람을 믿고 사는 마음밖에 없는 거예요. คนบางคนครับมีจิตใจที่เชื่อในตัวเองแข็งแกร่งมาก แล้วก็มีแต่เพียงที่จิตใจที่พึ่งพาในมนุษย์ 제가 자주 얘기하는 말씀 하나가 있습니다. มีพระคำที่ผมพูดบ่อยๆครับ 에레미야 17장 5절. ในเยเรมีบทที่17ข้อที่ 사람을 의지하고 혈육으로 권력을 삼고 마음이 여호와께 떠난 그 사람 5คนที่วางใจในมนุษย์และพึ่งพาเนื้อหนังของเขาและใจของเขาหันออกจากพระเจ้า 여기 그대로 읽어. คนที่วางใจในมนุษย์และให้เนื้อหนังเป็นมือของเขาและใจของเขาหันออกจากพระเจ้านั้น 그 사람은 뭐예요? คนนั้นเป็นยังไงครับ 저주인데 คนนั้นเนี่ยเป็นที่แช่งสาป 이거 안 믿어요. แต่เขาไม่เชื่อครับ 넌 이 말씀 안 믿잖아. เธอไม่เชื่อพระคำนี้ 왜 우는 거야? ทำไมถึงร้องไห้ 앞으로 먹고 살 거 걱정해서 우는 거지. ก็กังวลแค่ว่าอนาคตจะกินจะอยู่ยังไง 그러니까 사람을 의지하고 사는 이 마음 이게 얼마나 더러운 것을 정확히 본다면 ถ้าเกิดว่าเห็นอย่างชัดเจนว่าการที่เธอพึ่งพาเพียงแค่มนุษย์เนี่ยแล้วว่ามันสกปรกแค่ไหน 울음이 딱 그칠 텐데 น้ำตาคงจะหยุดเลย 울음이 안 그쳐. แต่ว่าตอนนี้น้ำตามันไม่หยุดไหล 왜 사람을 의지하고 살고 싶은 마음밖에 없잖아. เพราะอะไรเพราะว่ามีแต่ใจที่อยากจะพึ่ง 그게 พาในมนุษย์ 저주라는 마음도
안 들잖아. แล้วก็ไม่มีใจที่รู้สึกว่าคือการแช่งสาป 사람은 사람을 섬기고 살고 มนุษย์เราก็เพียงแค่ปฏิบัติมนุษย์ 자기를 섬기고 살고 있지. แล้วก็ปฏิบัติเพียงแค่ตัวเองในการใช้ 그것이 ชีวิต 얼마나 더럽고 악한지를 사람들은 모릅니다. แต่ผู้คนไม่รู้ครับว่ามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 자, 그 부분을 제가 더 얘기하기 위해서 เพื่อที่จะพูดถึงในส่วนนี้ 오늘 เพิ่มเติม 예레미야 16장을 읽었던 것입니다. เป็นเหตุผลที่ผมอ่านในเยเรมีบทที่ 16 ในวันนี้ครับ 자, 예레미야 16장에서요. ในเยเรมีบทที่ 16 ครับ 하나님이 뭐라고 지금 말씀하셨냐면 พระเจ้าได้พูดว่าอย่างไรครับ 2절을 읽겠습니다. จะขออ่านในข้อ 2 นะครับ เจ้าอย่ามีภรรยา เจ้าอย่ามีบุตรชายและบุตรหญิงในที่นี้ 너는 하나님이 예레미야에게 말하고 있는 것 같죠? ก็ตอนนี้พระเจ้าได้พูดกับเยเรมีครับ 너 아내를 취하지 말고 자식을 낳지 말아라. เจ้าอย่ามีภรรยาหรือมีบุตรชายหรือบุตรหญิงในที่นี้ 이렇게 말해도 ต่อให้พูดแบบนี้ครับ 인간이 그렇게 하지 않죠. มนุษย์ก็คงไม่ทำแบบนั้นครับ 갑자기 막 멋있는 여자가 있으면 가늠하고 싶고 อย่างวันหนึ่งถ้าเกิดมีผู้หญิงที่สวยก็อยากจะล่วงประเวณี 또 결혼하고 싶고 ก็อยากจะแต่งงานด้วย 그래서 아들을 낳는단 말이죠. แล้วก็มีลูกชายครับ 그것은 뭘 비유하겠습니까? นั่นเปรียบเทียบถึงอะไรครับ 내가 나를 아름답게 보고 있어요. ฉันเนี่ยมองว่าฉันเนี่ยงดงามอยู่ 그래서 내가 나를 사랑하고 ก็เลยรักตัวเอง 내가 능력이 많아지면서 และเมื่อตัวเองมีความสามารถมากยิ่งขึ้น 돈도 많아지고 แล้วก็มีเงินเยอะขึ้น 자식도 생기면서 แล้วก็มีลูก 내가 나를 믿는 마음이 커져가는 거라. ทำให้จิตใจที่เชื่อในตัวเองมันเติบโตขึ้นครับ 그것이 나를 죽일 거라고 생각을 못 하는 거예요. ไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้จะฆ่าตัวฉัน 내가 처음에 교회 왔을 때 ตอนที่ผมมาที่โบสถ์ครั้งแรก 뭐가 죄인지를 몰랐어요. ผมไม่รู้ด้วยซ้ำครับอะไรคือความบาป 아담이 죄인이니까 내가 죄인이다. เพราะว่าอาดัมคือคนบาปฉันเลยเป็นคนบา 그건 ป 지식적으로 뭐 이론적으로는 알겠는데 คือถ้ามันเป็นในเรื่องของความรู้เป็นทฤษฎีเนี่ยก็รู้ 내가 그게 잘 믿어지진 않아요. แต่ว่ามันไม่เชื่อครับ 근데 어느 날 성경을 읽다가 แต่เมื่อวันหนึ่งผมได้อ่านพระค 로마서 1장 28절을 보면서 ำในโรมบทที่ 1 ข้อที่ 깜짝 놀랐어요. 28 ผมตกใจมากครับ 저희 마음에 하나님을 두기 싫어한다. จิตใจของผมที่ไม่อยากจะเก็บพระเจ้าเอาไว้ในใจ 많이 루작 프라짜오죠. ไม่รู้จักพระเจ้าครับ 하나님 알고 싶어 하지도 않죠. ไม่อยากที่จะรู้จักพระเจ้าด้วยซ้ำ 하나님 ครับ 믿고 싶지도 않은 거죠. ไม่อยากจะเชื่อพระเจ้า 어떤 사람이 그러겠어요? คนแบบไหนครับที่เป็นแบบนั้น 내가 능력이 있을 때, ตอนที่เรามีความสามารถ 내가 돈이 있을 때 ตอนที่เรามีเงิน 하나님 알고 싶지도 않은 거예요. ไม่อยากจะรู้จักพระเจ้า 믿고 ครับ 싶지도 않은 거예요. ไม่อยากจะเชื่อพระเจ้า 자, 이 상태는 아들을 많이 낳은 상태예요. ในสภาพนี้นะครับคือสภาพที่มีลูกชายออกมามากมาย 그 사람은 하나님 믿고 싶지 않은 거예요. คนคนนั้นไม่อยากจะเชื่อพระเจ้า 하나님이 아내를 두지 말고 아들을 두지 말라고 했는데 พระเจ้าบอกว่าอย่ามีภรรยาหรือมีบุตรชายบุตรสาวครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 하나님이 나에게 너를 믿고 살지 말아라. เหมือนกันครับพระเจ้าบอกว่าเธออย่าเชื่อตัวเองแล้วใช้ 근데 ชีวิต 고등학교 들어가죠, 대학교 들어가죠. ก็ผมก็เข้าเรียนมปลายเข้ามหาลัย 그러니까 제가 이제 아내가 있는 거와 있는 것처럼 나 스스로 이제 자만하고 자랑하고 교만한 마음을 가지고 사는 거예요. เหมือนกับว่ามีภรรยาอยู่ครับ แล้วผมก็ใช้ชีวิตที่เย่อหยิ่งและจองหองครับ 그러면서 뭐 좋은 대학교 다닌다. ก็เรียนมหาวิทยาลัยที่ดี 자식을 낳은 거와 같은 거예요. สิ่งนี้ก็เหมือนกับว่าการมีลูก 내가 열심히 공부해가지고 ผมตั้งใจเรียน 다른 친구들이 다니지 못하는 대학교를 다닌다. สามารถเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่เพื่อนคนอื่นไม่ได้เข้า 그러면 มาเรียน 나는 자꾸 이제 우쭐해지는 거예요. ทำให้ผมเองเนี่ยก็เย่อหยิ่งมากยิ่งขึ้นครับ 그래서 로마서 1장 30절에서 และในโรมบทที่ 1 ข้อที่ 30 ค 자랑하는 รับ 자, 교만한 자. คนที่เย่อหยิ่งและจองหอง 32절에서 ในข้อที่ 32 นะครับ 이 같은 일을 행하는 자는 사형이다. คนที่ประพฤติชิ้นนี้สมควรที่จะตาย 어떤 사람? คนแบบไหนครับ 자랑하고 교만한 사람. คนที่เย่อหยิ่งและจองหอง 그게 사형이다. ก็คือสมควรที่จะตาย 나는 이거 안 믿었어요. ผมไม่เชื่อสิ่งนี้ครับ 이게 하나님을 두기 싫어하는 마음이라. นี่คือจิตใจที่ไม่อยากจะรู้จักพระเจ้าครับ 하나님 말씀 안 믿고 내 생각 믿는 거래요. ไม่อยากจะเชื่อไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าเชื่อเพียงความคิดของผม 그러면 그것이 나를 죽이는 거예요. สิ่งนี้เองจะฆ่าผม 나는 내 생각을 믿잖아요. ผมเชื่อความคิดของผม
자랑하고 교만한 걸 좋아하잖아요. ชอบในการเย่อหยิ่งจองหอง 그것은 뭐와 같아요? เหมือนกับอะไรครับ 하숫가에 물고기들이 하숫가에 물을 먹고 자라는 거와 เหมื 같아요. อนกับปลาที่กินน้ำอยู่ในแม่น้ำครับ 근데 그 물이 แต่ว่าน้ำนั้นเอง 물고기를 죽일 거라고 생각을 물고기들은 못 해요. อย่างพวกปลาเองก็ไม่เคยคิดค่ะว่าสิ่งนี้จะฆ่าตัวมันเอง 그것처럼 เหมือนกันครับ 내가 교만한 마음, จิตใจของผมที่มันเย่อหยิ่ง 자랑하는 마음, จิตใจที่โอ้อวด 그것이 나를 죽일 거라고 나는 믿지 않는 ผ 거라. มไม่เชื่อว่าสิ่งนี้จะฆ่าผม 내가 그걸 알고 싶지도 않은 거예요. ผมไม่อยากจะรู้จักครับ 그 매일 하나님 알고 싶지 않다고 하는 거죠. ก็คือหมายความว่าไม่อยากที่จะรู้จักพระเจ้าครับ 내가 나를 믿으면 그건 저주인데 การเชื่อในตัวผมเองเนี่ยคือการแช่งสาป 그걸 믿고 싶지 않고 알고 싶지 않다는 หมายความว่า 겁니다. ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะรู้ครับ 그러면 내가 완전히 사단에게 속아서 ผมก็ถูกมารซาตานหลอก 나는 거만한 마음을 가지고 사는 겁니다. ผมก็เลยมีจิตใจที่เย่อหยิ่งในการใช้ชีวิต 그러다가 어느 날 죽으면 แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าตาย 자 지금 예레미야 16장에서 그 아내를 취하지 말고 아들을 낳지 말라고 했는데 ในเยเรมีบทที่ 16 ครับบอกว่าอย่ามีภรรยาหรืออย่ามีบุตรชายและหญิง 근데 아내를 얻고 아들을 가져가지고 แต่ก็มีทั้งภรรยาแล้วก็มีลูกชาย 아들을 낳았어요. แล้วก็ได้คลอดลูกชายออกมา 근데 그 아들이 커가지고 แล้วลูกชายนั้นเติบโต 어느 날 병에 걸려서 แล้ววันหนึ่งลูกชายก็เป็นโรค 죽었어요. แล้วก็ตาย 죽었을 때 ตอนที่ตาย 그 아들이 어떻게 되는 거예요? ตอนนั้นเองลูกชายนั้นจะกลายเป็นยังไงครับ 주위 사람이 있어가지고 뭐 화장을 해든지 묻든지 그렇게 하면 다행인데 ถ้าเกิดว่ามีคนรอบข้างอยู่ ถ้าเกิดมีการเผาศพแล้วเอาไปฝังก็คงจะดี 근데 그 아들이 죽으니까 แต่พอลูกชายตาย 묻어줄 사람도 없어가지고 ไม่มีใครฝังให้ 같이 울어줄 사람도 없어가지고 ไม่มีใครร้องไห้ให้ 그냥 들에 버려져가지고 ก็คือถูกทิ้งไว้ที่ทุ่งนา 그 시체를 누가 먹어요? แล้วใครเป็นคนมากินศพนั้นครับ 짐승들이 와서 먹는 거예요. พวกสัตว์ก็จะมากินศพนั้น 아마 개가 와서 먹고 อาจจะมีสุนัขมากิน 쥐가 와서 먹고 หรือว่าหนูมากิน 새가 와서 먹고 หรือว่านกมากิน 구덩이가 와서 먹고 หรือว่าหนอนมากิน 그렇게 버려진 아들일처럼 เหมือนกับลูกชายที่จะถูกทิ้งเอาไว้แบบนั้น 저는 제가 왜 오늘 이 얘기를 여기까지 하냐면 ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้จนถึงตอนนี้ครับ 내가 만약에 하나님을 믿지 않고 ถ้าผมเนี่ยไม่ได้เชื่อพระเจ้า 나만 계속 믿었다면 แล้วเชื่อเพียงแค่ตัวผม 나만 섬기고 살았다면 แล้วปฏิบัติเพียงแค่ตัวผม 내 인생의 최후는 어떻게 됐겠나 ชีวิตของผมเนี่ยจะกลายสุดท้ายจะเป็นยังไงนะ 내가 아마 알코올 중독자가 돼가지고 ผมก็คงจะกลายเป็นคนติดแอลกอฮอล์ 아내도 없고 자식도 없고 ไม่มีภรรยาไม่มีลูก 내가 죽어도 ต่อให้ตาย 나를 장사 지내줄 사람도 없고 ไม่มีใครจัดงานศพให้ 그래 들에 버려져가지고 แล้วก็ถูกทิ้งไว้ที่ทุ่งนา 쥐가 와서 먹고 แล้วก็มีหนูมากิน 개가 와서 먹고 สุนัขมากิน 구더기가 와서 먹고 หนอนก็มากิน 그렇게 먹혀질 자인 거예요. ก็คือเป็นคนที่จะต้องถูกแทะกินแบบนี้ 내가 그럴 사람인 거예요. ผมเป็นคนแบบนั้นครับ 내가 이 말씀을 보면서 ตอนที่ผมอ่านพระคำนี้ 야 내가 하나님을 믿지 않고 나를 믿고 살고 나를 섬겼다면 ถ้าเกิดว่าผมไม่เชื่อพระเจ้าเชื่อเพียงแค่ตัวผมและปฏิบัติ 나는 ตัวผม 어떤 사람인가? ฉันจะเป็นคนแบบไหน 내 결국은 어떻게 됐을까? สุดท้ายแล้วฉันจะเป็นแบบไหน 나는 이렇게 결국에 이렇게 될 수밖에 없는 자구나. สุดท้ายแล้วฉันจะได้แต่ต้องเป็นแบบนี้ 교만한 마음, 자랑하는 마음, จิตใจที่เย่อหยิ่งและโอ้อวด 그것은 사형이라고 그랬는데 บอกว่าสมควรที่จะตาย 나는 이걸 믿지 않았어요. ผมไม่เชื่อค 이런 รับ 하나님을 알고 싶지도 않았어요. ไม่ได้อยากจะรู้จักพระเจ้า 근데 내가 눈이 띄어져가지고 แต่เมื่อได้ลืมตาขึ้น 하나님 말씀을 보니까 และเมื่ออ่านพระคำของพระเจ้า 내 삶의 결과는 어떻게 된 거예요? ผลสุดท้ายของชีวิตได้กลายเป็นยังไงครับ 나는 구더기 밥밖에 안 되는 거예요. จริงๆแล้วผมเป็นเพียงแค่อาหารของหนอน 쥐 밥밖에 안 되는 거예요. เป็นเพียงแค่อาหารของหนู 나라는 사람은 어떤 사람입니까? คนอย่างผมนี่คืออะไรครับ 구더기에 밥밖에 안 돼요. เป็นเพียงแค่อาหารของหนู
쥐의 밥밖에 안 돼요. เป็นเพียงแค่อาหารของเป็นเพียงแค่อาหารของหนอน 독수리의 밥밖에 안 돼요. เป็นเพียงแค่อาหารของนกครับ 나라는 존재가 하나님을 모르고 살았다면 สิ่งที่เรียกว่าตัวผมนี้ถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตโดยไม่รู้จักพระเจ้า 이렇게 버려져야 될 나은 거예요. ก็คือจะกลายเป็นตัวผมที่สมควรที่จะถูกทิ้งแบบนี้ 내가 죽었다고 ถ้าเกิดว่าพอผมตาย 사람들이 옵니까? จะมีผู้คนมาไหมครับ 와서 울어주는 사람이 จะ 있습니까? มีใครมาร้องไห้ให้ไหมครับ 내가 죽었다고 누가 나를 묻어줍니까? ถ้าผมตายจะมีใครฝังให้ไหมครับ 만약에 여러분이 교회가 없고 ถ้าเกิดว่าทุกท่านไม่มีที่โบสถ์ 하나님도 없고 ไม่มีพระเจ้า 여러분이 원하는 대로 세상을 살아봐요. แล้วใช้ชีวิตตามที่ท่านต้องการนะครับ 결국에는 나중에는 สุดท้ายแล้วครับ 마약 중독자가 되든 ก็อาจจะกลายเป็นคนติดยาเสพติด 아니면은 에이즈에 걸렸든 หรือว่าจะเป็นเอดส์ 암에 หรือ 걸렸든 เป็นมะเร็ง 그래서 여러분이 그냥 그렇게 죽어가는데 แล้วก็จะตายไปแบบนั้น 주위 사람들이 여러분을 이제 찾아오는 사람도 없어요. แล้วก็จะไม่มีคนรอบข้างมาหาด้วยซ้ำ 아무도 없이 และไม่มีใครเลย 버려져 이렇게 죽어야 될 인간인 거예요. คือเป็นมนุษย์ที่จะต้องตายแล้วถูกทิ้งแบบนั้น 자, 여기서 중요한 말은 สิ่งที่สำคัญตรงนี้ครับ 자, 이제 여기에 어떤 말들이 있냐면 ในนี้ได้บันทึกไว้แบบนี้นะครับ 9절에 보면 ดูในข้อที่ 9 นะครับ พอพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัดดังนี้ว่า ดูเถิดเราจะกระทำให้เสียงบันเทิงและเสียงรื่นเริงเสียงเจ้าบ่าวและเสียงเจ้าสาวขาดจากสถานที่นี้ ต่อหน้าต่อตาของเจ้าทั้งหลายในวันของเจ้า 저는 제가 이 9절을 보면서 깜짝 놀라는 것은 สิ่งที่ผมอ่านข้อที่ 9 แล้วผมรู้สึกตกใจก็คือ 제가 어렸을 때 촌에 산 기억이 있는데 ผมมีความทรงจำว่าผมใช้ชีวิตในชนบทตอนเด็ก 이웃집 할아버지가 돌아가시면 ๆ ถ้าเกิดว่าคุณปู่บ้านข้างๆเสียชีวิต 동네 사람들이 일도 안 해요. คนในหมู่บ้านในละแวกนั้นครับเขาไม่ทำงานด้วยซ้ 빨래도 안 해요. ำไม่ซักผ้าด้วยซ้ำครับ 다 같이 와서 울어줘요. เขาก็จะมาอยู่ร่วมกันแล้วร้องไห้ 3일 ด้วยกัน 동안 밤을 새워줘요. ทั้งตลอด3 คืนเนี่ยก็ไม่หลับไม่นอนร่วมกัน 진짜 같이 울어주고 같이 어려워하는데 ก็คือจะร้องไห้ด้วยกัน แล้วก็ยากลำบากไปด้วยกัน 그렇게 우는 소리가 항상 났는데 ก็จะมีเสียงร้องไห้แบบนี้ดังบ่อยๆครับ 근데 지금 แต่ตอนนี้ 세월이 한 40년 흘러가니까 แต่เมื่อเวลาผ่านมา40 ปี 한국에는 이런 그런 장례가 없어요 이제. ตอนนี้ไม่มีงานที่เกาหลีเองครับก็ไม่มีงานศพแบบนี้แล้ว 울어주는 사람도 없어요. ไม่มีใครร้องไห้ให้แล้วค 친척들도 รับ 잘 안 오는 경우도 많아요. บางทีก็ญาติก็ไม่มาด้วยซ้ำครับ 그냥 화장터에 바로 죽으면 그 다음 날 그냥 화장터에서 화장하고 끝내요. อย่างสมมุติว่าถ้าเสียชีวิตวันนี้วันถัดไปก็คือเอาไปเผาที่เผาแล้วก็จบเลยครับ 뭐 3일 안 가요, 5일 안 가요, 일주일 안 가요. ไม่ถึง3 วัน5 วัน1 อาทิตย์อะไรไม่ถึงครับ 장례식이 자꾸 이제 간소화되어 가는 거예요. คือกลายเป็นว่างานศพเนี่ยมันสั้นลงเรื่อย 한국에 이제 잘 살다가 보니까 ๆ พอที่ประเทศเกาหลีครับก็อยู่ดีกินดี 옛날에 촌에는 한국의 촌에는 เมื่อก่อนครับในชนบทประเทศเกาหลี 아이들이 진짜 많이 살았어요. ก็มีเด็กๆอยู่เยอะมาก 근데 ครับ 지금 한국의 촌에는 แต่ตอนนี้ที่ชนบทของเกาหลีครับ 아이를 낳는 사람이 없어가지고 ไม่มีใครที่มีลูกเลยครับ 시골의 학교들이 다 문 닫아요. พวกโรงเรียนในต่างจังหวัดในชนบทก็เริ่มปิดตัวลงทั้งหมด 어떤 면에는 1년에 아이가 한 명밖에 안 태어난대요. อย่างบางที่นะครับก็ในตำบลหนึ่งเนี่ยมีบางที่1 ปีเนี่ยมีเด็กเกิดแค่คนเดียว 그러면 막 잔치예요. แล้วก็จัดงานเลี้ยงเลยนะครับ 아이를 이제 안 낳아요. คือผู้คนก็ไม่มีลูก 왜요? ทำไมครับ 왜 이렇게 세상이 이렇게 변합니까? ทำไมโลกใบนี้ถึงกลายเป็นแบบนี้ครับ 이제 다른 사람 섬기기 싫은 เพ 거예요. ราะว่าไม่อยากจะปฏิบัติ 아들을 낳아가지고 아들을 섬기기도 싫고 ไม่อยากจะมีลูกชายปฏิบัติลูกชาย 이제 자기만 섬기고 자기만 편하게 살다가 죽고 싶은 거예요. ก็คืออยากที่จะปฏิบัติเพียงแค่ตัวเองให้ชีวิตตัวเองอยู่สบายแล้วก็ตายไปแบบนั้น 이제는 아이를 낳기 싫어해요. ผู้คนก็ไม่อยากจะมีลูก 자, 여기 ครับ 성경이 뭐라고 그랬어요? ในพระคัมภีร์บอกไว้ว่ายังไงครับ 신부의 소리, 신랑의 소리, 아이를 낳는 소리가 다 끊어질 것이니라. เสียงเจ้าบ่าวเสียงเจ้าสาวแล้วก็เสียงที่มีการคลอดบุตรเนี่ยจะหมดไป 결혼하는 일이 이제 없어진다는 거예요. หมายความว่าก็จะไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้น 태국도 지금 어떤 현상이 일어납니까? ที่ประเทศไทยเองก็เป็นยังไง 결혼 ครับ 안 하려고 해요. ผู้คนก็ไม่อยากจะแต่งงาน
인구가 자꾸 줄어요. ทำให้ประชากรลดลงเรื่อยๆครับ 결혼하면 뭐 애 낳아가지고 어려운데 뭐들어 애 낳으려고 하냐? ถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วมีลูกก็ยากลำบากแล้วจะมีลูก 아유, ทำไม 부모들이 뭐라고 하냐면 결혼하지 말아라. พ่อแม่เดี๋ยวนี้พูดว่ายังไงครับ ไม่ต้องแต่งงานหรอก 결혼하는 일이 없어진다는 ห 거예요. มายความว่าก็จะมีงานแต่งเนี่ยน้อยลง 결혼을 เรื่อย 안 하니까 아이를 낳는 일도 없어진다는 ๆ 거예요. พอไม่ได้แต่งงานก็ไม่ได้มีลูกครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 중요한 건 สิ่งสำคัญก็คือ 여기 베냐민 봐봐요. ดูเบนจามินครับ 자요. นอน 저 베냐민이 복음 전해가지고 새로운 사람 태어나기를 원하겠습니까? อย่างเบนจามินเนี่ยอยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วก็ให้มีคนใหม่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะต้องการไหมครับ 네, 그런 거 싫어요. ก็คือไม่ชอบครับ 그리스도인들 이제 전도하는 거 싫고 ทำให้คริสเตียนครับปัจจุบันก็จะไม่อยากจะไปเผยแพร่ 새로운 생명 태어나는 거 싫어요. ไม่อยากให้มีชีวิตใหม่เกิดขึ้น 복음 전하려니까 무시당하는 거 싫고 เมื่อเผยแพร่ข่าวประเสริฐก็ต้องเจอกัน 뭐 핍박받는 것도 싫고 ไม่อยากจะถูกเหยียบย่ำไม่อยากจะถูกข่มเหง 우리는 나만 섬기고 살고 싶은 거예요. เราอยากจะปฏิบัติเพียงแค่ตัวเองครับ 자, 그렇게 되면서 이 세상은 신랑의 소리, 신부의 소리, 아이를 낳는 소리 다 사라지는 때가 오는 겁니다. ก็จะมีตอนที่เสียงเจ้าบ่าวเสียงเจ้าสาวเสียงเด็กเกิดใหม่เนี่ยหายไปครับ 자, 왜 이런 일이 일어납니까? ทำไมถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับ 자, 10절에 그렇게 설명했습니다. ในข้อที่ 10 ได้อธิบายไว้ครับ 10절 읽겠습니다. ขออ่านในข้อที่ 10 นะครับ เมื่อเจ้าบอกถ้อยคำเหล่านี้แก่ชนชาตินี้ และเขาทั้งหลายพูดกับเจ้าว่าทำไมพระเจ้าจึงทรงประกาศโทษใหญ่ยิ่งทั้งสิ้นนี้ให้ตกแก่เรา บาปชั่วของเราคืออะไรเล่า เราได้กระทำบาปอะไรต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราเล่า 11절. ในข้อที่ 11 นะครับ แล้วเจ้าพึงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า พระเจ้าตรัสว่าเพราะบรรพบุรุษของเจ้าได้ละทิ้งเรา และได้ติดสอยห้อยตามพระอื่น และได้ปฏิบัติและนมัสการพระนั้น และได้ละทิ้งเรา และไม่ได้รักษาพระธรรมของเรา 하나님이 왜 이런 재앙을 허락했냐? ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้เกิดภัยพิบัติแบบนี้ 왜 이런 일이 일어납니까? 라고 지금 물어보는 거죠. ก็คือได้ถามว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น 그 이유가 뭐라고요? เหตุผลคืออะไรครับ 하나님 버리고 ทิ้งพระเจ้า 우상을 섬기는 것 때문에 그렇다는 거죠. แล้วก็ปฏิบัติพระอื่นครับ 우리 마음에도 ในจิตใจของพวกเรา 하나님을 섬기고 싶은 마음 없고 ไม่มีใจที่อยากจะปฏิบัติพระเจ้า 나만 섬기고 싶은 거예요. ก็อยากที่จะปฏิบัติเพียงแค่ตัวเอง 그러면 그 결과는요. ผลสุดท้ายครับ 지금은 편하죠. ตอนนี้ก็สบายครับ 지금은 뭐 나만 섬기니까 뭐 편하고 좋은데 ตอนนี้ปฏิบัติเพียงแค่ตัวเองก็สบายแล้วก็ดี 이렇게 나만 섬기면서 한 20년, 30년이 지나봐요. ถ้าเกิดว่าปฏิบัติเพียงแค่ตัวเองสัก 20-30 ปีนะคะ 여러분 주위의 사람들이 다 사라질 것입니다. คนรอบข้างทุกท่านจะหายไปทั้งหมด 여러분을 찾아오는 사람이 없을 จะ 것입니다. ไม่มีใครมาหาทุกท่าน 그러면 여러분 죽을 때 되면 แล้วเมื่อถึงเวลาที่ทุกท่านตาย 아무도 주위에 없을 것입니다. จะไม่มีใครอยู่รอบข้างเลยครับ 내가 복음을 섬기면 ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติ 주위 ข่าวประเสริ 사람들이 ฐ 많아지지만 คนรอบข้างก็จะมากขึ้น 내가 나를 섬기면 แต่ตอนที่เราปฏิบัติตัวเอง 주위 사람들이 다 떠나갈 것입니다. คนรอบข้างก็จะจากไปทั้งหมด 그래서 결국에는 어떻게 될 것입니까? แล้วสุดท้ายแล้วจะกลายเป็น 내가 อะไรครับ 죽어도 ต่อให้เราตาย 와서 울어주는 사람도 없고 ไม่มีใครมาแล้วร้องไห้ 나를 장사 지내주는 사람도 없어가지고 แล้วก็ไม่มีใครจัดงานศพให้ 내가 들에 버려져서 ถูกทิ้งไว้ตามทุ่งนา 그런 짐승의 먹이거리가 되는 거죠. แล้วก็จะกลายเป็นอาหารของพวกสัตว์ครับ 부더기가 나를 먹고 นอนก็จะมากินเรา 쥐가 나를 먹고 หนูก็จะมากินเรา 내가 하나님을 섬기지 않고 เราไม่ปฏิบัติพระเจ้า 나를 섬기는 그 삶. แล้วชีวิตที่ปฏิบัติเพียงแค่ตัวเรา 자, 제가 그 말을 했습니다. 조금 전에. ก่อนหน้านี้ผมได้พูดแบบ 내 นี้ 마음에 ครับ 하나님 두기 싫어하는 마음. ด้วยจิตใจของผมที่ไม่อยากจะรู้จักพระเจ้า 그게 얼마나 무섭고 더러운지는 나는 몰랐어요. ผมไม่รู้ครับว่ามันสกปรกและน่ากลัวแค่ไหน 근데 오늘 어제 이제 제가 토요일 날 이 예레미야 16장을 읽으면서 เมื่อวันเสาร์ครับผมได้อ่านเยเรมีบทที่ 깜짝 놀랐어요. 16
ผมตกใจมากครับ 내가 마음에 하나님을 두기 싫어하는 결과 ผลของการที่ผมไม่อยากจะรู้จักพระเจ้า 나는 이렇게 될 수밖에 없구나. ผมได้แต่จะต้องเป็นแบบนี้ 이 세대가 이 시대가 이제 그렇게 됐는데 แล้วยุคนี้ตอนนี้ปัจจุบันได้ 이제 กลายเป็น 복음 แบบ 전하는 거 นี้ 싫고 ไม่อยากที่จะเผยแพร่ข่าวประ 하나님 เสริฐ 섬기는 거 싫고 ไม่อยากที่จะปฏิบัติพระเจ้า 결혼하는 것도 싫고 ไม่อยากที่จะมาโบสถ์ 뭐 다른 사람이 옆에 사람이 죽었다 해도 가기 싫고 ก็คือต่อให้ข้างๆมีคนตายเนี่ยก็ไม่อยากจะไป 장례식에 다 안 가는 거 이제는 ผู้คนก็คือไม่ไปงานศพกันแล้วครับ 옛날처럼 장례식에 같이 가서 울어주고 그렇게 하는 사람이 이제 없어요. อย่างตอนนี้ไม่มีใครเหมือนกับเมื่อก่อนครับไปงานศพแล้วไปร้องไห้ด้วยกัน 지금 태국은 잘 살으니까 장례식에 사람들이 오는지는 몰라도 อย่างตอนนี้ครับประเทศเกาหลีเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็มีชีวิตที่ดีอาจจะมีค 이제 น 한국에는 자꾸 사라지고 있어요. อาจจะมีคนไปงานศพอยู่แต่ที่เกาหลีเองครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ 옛날에는 장례식 가서 조의금 이렇게 주기도 하는데 อย่างบางทีไปงานศพก็ยังจะไปให้เงินเพื่อช่วยเหลือ 근데 요새는 어떻게 해요? แต่ตอนนี้เป็นยังไงครับ 안 가고 ไม่ไป 인터넷에서 온반치예요. แล้วก็คือแค่โอนเงินให้ครับ 이제 서로 안 가요. ผู้คนก็ไม่ไปครับ 서로 이제 간섭받기 싫다 이거죠. ไม่อยากจะได้รับการก้าวก่ายแล้วครับ 서로 뭐 그렇게 시간 희생하기 싫다 이거죠. ก็คือไม่อยากจะเสียเวลาไม่อยากจะเสียสละครับ 왜 그렇게 됩니까? ทำไมถึงกลายเป็นแบบนั้น 내가 좀 편하게 살고 싶어가지고 เพราะว่าฉันเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตที่สบาย 나를 섬기고 사는 마음을 갖다가 보니까 และเมื่อมีจิตใจที่ปฏิบัติเพียงแค่ตัวเรา 그렇게 인간이 흘러갈 수밖에 없다. มนุษย์เลยได้แต่ไหลไปแบบนั้น 내가 하나님 없이 살면 ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตโดยไม่มีพระ 내가 เจ้า 복음 없이 살면 และใช้ชีวิตโดยไม่มีข่าวประเสริฐ 내가 이렇게 될 수밖에 없는 거구나. เราได้แต่จะต้องกลายเป็นแบบนี้ 그러면서 무척 두려운 겁니다. ก็เลยรู้สึกกลัวมากครับ 내가 하나님을 두기 싫어하고 การที่ไม่อยากที่จะรู้จักพระ 복음을 เจ้า 전하기 싫어하는 이 마음 จิตใจที่ไม่อยากจะเผยแพร่ข่าวประ 이게 เสริฐ 얼마나 더러운지를 잘 몰랐습니다. ไม่รู้ค่ะว่าจิตใจนี้มันสกปรกแค่ไหน 그러나 진짜 이 말씀을 다시 읽고 묵상해 보면서 เมื่ออ่านพระคำนี้แล้วก็คิดถึงพระคำนี้อีก 내가 복음을 전하기 싫어한다면 ถ้าเกิดว่าผมไม่อยากที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 나는 결국에 어떻게 되겠나? แล้วสุดท้ายแล้วฉันจะกลายเป็น 내가 แบบไหน 하나님을 마음에 두기 싫어했는데 ฉันเนี่ยไม่อยากจะรู้จักพระเจ้า 내가 하나님 없이 사는 사람의 삶의 결과는 ผลชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตโดยไม่มีพระเจ้า 내가 이렇게 죽어야 되는구나. ก็คงจะต้องตายแบบนี้ 그게 조금 보여지니까 เมื่อเห็นแบบนี้ครับ 하나님 앞에 무릎이 꿇려주는 거예요. รู้สึกว่าผมก็คือคุกเข่าลงต่อหน้าพระ 근데 เจ้า 많은 사람들은 이런 하나님의 말씀을 믿지도 않고 듣지도 않고 보지도 않으니까 แต่เมื่อผู้คนครับไม่ฟังไม่เชื่อพระคำนี้ไม่ฟังแล้วก็ไม่อ่านด้วยซ้ 자기가 어떻게 될 거라고도 믿지도 않아요. ำแล้วก็เลยไม่เชื่อครับว่าตัวเองจะกลายเป็นแบบไห 그러니까 น 사람들이 거만하지. ผู้คนก็เลยเย่อหยิ่ง 그게 내가 하나님 없이 복음 없이 살면 결국엔 이렇게 된다고 믿는다면 ถ้าเกิดว่าเชื่อครับว่าถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตโดยไม่มีพระเจ้าแล้วสุดท้ายจะเป็นแบบนี้ 두려운 마음이 들어요. จะมีใจที่กลัว 그리고 하나님께 부르짖습니다. แล้วก็จะเรียกร้องหาพระเจ้า 이스라엘 백성들이 언제 부르짖겠습니까? ประชากรชาวอิสราเอลครับร้องหาพระเจ้าเมื่อไหร่ครับ 내가 이스라엘 백성들이 바로만 섬기면 ถ้าฉันเนี่ยเป็นคนอิสราเอลที่ปฏิบัติเพียงแค่ฟาโรห์ 결국에 버려진 시체처럼 จะเป็นเหมือนกับศพที่ถูกทิ้ง 짐승들이 와서 먹는 짐승의 밥이 되겠죠. แล้วก็คงเป็นอาหารของพวกสัตว์ที่มากิน 그걸 믿는 사람들은 สำหรับคนที่เชื่อครับ 하나님을 향해서 호소할 것입니다. คนนั้นเนี่ยก็จะร้องหาพระเจ้าครับ 근데 이게 안 보이는 사람들은 แต่สำหรับคนที่ไม่เห็น 왜 나 간섭해요? จะมาก้าวไก่ฉันทำไม 왜 하나님 섬기라고 합니까? ทำไมถึงมาบอกให้ปฏิบัติพระเจ้า 왜 복음 전하라고 합니까? ทำไมบอกให้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그런 말 하지 마세요. อย่ามาพูดอะไรแบบนี้ 인생 내 건데 ชีวิตมันของฉั 내 น 마음대로 살렵니다. จะใช้ชีวิตตามใจฉัน 이런 마음을 가지고 사는 경우가 많습니다. มีตอนที่มีจิตใจแบบนี้ในการใช้ชีวิตครับ 내가 하나님을 섬기지 않는다면 ถ้าเกิดว่าเราไม่ปฏิบัติพระเจ้า 결국에 어떤 것이 생기겠습니까? สุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ 자, 이스라엘 백성들이 자꾸 하나님 안 섬기고 ประชากรชาวอิสราเอลไม่ปฏิบัติพระเจ้า 애굽에 나오기 싫어하고 แล้วไม่อยากจะออกมาจากอียิปต์ 바로를 섬기고 และปฏิบัติฟาโรห์ครับ 바로가 강팍하면 และถ้าฟาโรห์เนี่ยแข็งกระด้าง 자, 다시 조금 더 얘기하고 싶은데 สิ่งที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมนะครับ 자, 출애굽기 다시 8장으로 넘어가세요. จะกลับไปที่อพยพบทที่ 8 ครับ
세 번째 재앙이 뭐예요? ภัยพิบัติอย่างที่ 3 คืออะไรครับ 지팡이를 이렇게 치니까 เมื่อฟาดไม้เท้าลงไป 땅의 티끌이 이로 변하는 거라. ทำให้ฝุ่นดินทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นริ้น 사람이든 생축이든 그 이가 생겨가지고 และเมื่อเกิดริ้นครับ 그러면 여러분 몸에 이가 생겨봐요. ถ้าเกิดว่าเกิดลิ้นบนตัวเราบ้างครับ 우리 뭐 컴퓨터를 치겠어요? จะสามารถไปพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้ไหมครับ 책을 읽겠어요? อ่านหนังสือได้ไหมครับ 일하겠어요? ทำงานได้ไหมครับ 못해요. ไม่สามารถทำได้ 티끌이 이가 됐다는 것은 การที่ฝุ่นดินได้กลายเป็นลิ้น 몸이 이제 아파가지고 ร่างกายก็จะป่วยครับ 일도 못하게 되는. ก็คือจะไม่สามารถทำ 그러면 งานได้ 직장도 월급도 못 받는 거죠. ก็จะไม่สามารถได้ไปทำงานไม่ได้เงินเดือน 그래도 사람들은 여전히 자기를 믿는 마음이 강했는데 แต่ว่าผู้คนครับก็ยังมีใจที่เชื่อในตัวเองอยู่ 가서 병원에 가서 병 고치면 이제 또 정상이면 또 가서 일을 하고 เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปที่โรงพยาบาลไปรักษาหายป่วยเมื่อไหร่ก็ไปทำงาน 하나님을 찾다가도 갑자기 이제 병이 걸리면 하나님을 찾다가도 이제 병 나으면 하나님을 다 잊어버립니다. อย่างบางทีป่วยเป็นโรคครับตอนนั้นก็แสวงหาพระเจ้าแต่พอหายป่วยก็ตอนนั้นก็ลืมพระเจ้าหมด 그리고 이제 건강하게 살면 이제 하나님 없이 또 살아요. แล้วพอใช้ชีวิตที่แข็งแรงก็ใช้ชีวิตที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าค่ะ 자, 네 번째 재앙은 뭐였습니까? ภัยพิบัติที่ 4 คืออะไรอะคะคืออะไรครับ 8장 20절에 보면 ถ้าเกิดว่าดูในบทที่ 8 ข้อที่ 20 นะครับ 이제 모세가 지팡이를 치니까 แล้วตอนที่โมเสสได้ตีไม้เท้าลงไป 여기 어떤 얘기가 나오냐면 ตอนนี้มีเนื้อหาแบบนี้ครับ 파리가 가득해요. ก็จะมีฝูงเหลือบครับ 그게 무슨 말이냐면 หมายความว่ายังไงครับ 뭐 이는 몇 마리 생기면 잡기라도 하는데 อย่างลิ้นครับถ้าเกิดว่ามีไม่กี่อันก็ยังจับได้อยู่ 많지는 않은 거죠. คือหมายความว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้น 근데 네 번째 재앙은 แต่ภัยพิบัติที่ 4 ครับ 파리가 온 집에 가득해 버려가지고 ก็คือกลายว่าฝูงเหลือบเนี่ยก็คือเต็มทั้งบ้านเลยครับ 잡을 수도 없을 만큼 되는 거예요. คือไม่สามารถจะนอนได้เลยค 이제 รับ 고칠 수도 없는 거예요. ไม่สามารถรักษาได้แล้วครับ 이가 생겼을 때 이를 잡기라도 하는데 อย่างลิ้นเนี่ยเราก็คือยังสามารถที่จะจับได้บ้าง 병을 조금이 병이 뭐 암을 걸렸어도 암이 뭐 일기나 되고 뭐 그러면은 뭐 고칠 수도 있는데 อย่างต่อให้เป็นมะเร็งครับเราก็อาจจะไปรักษาได้พอจะรักษาได้บ้าง 근데 칸수타이가 되면 만약에 말기가 되면 แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นขั้นสุดท้ายครับระยะสุดท้าย 이제 못 고치는 거라. ไม่สามารถจะรักษาได้แล้วครับ 파리때가 가득했다는 것은 การที่เหลือบเต็มทั้งบ้าน 이제 온 몸에 이제 암이 다 퍼져버리는 거라. หมายความว่ามะเร็งเนี่ยมันกระจายไปทั่วร่างกาย 자기를 믿고 살았던 결과 ผลสุดท้ายของการที่เชื่อในตัวเองแล้วใช้ชีวิตมา 온 몸에 온 파리가 온 집에 가득해 버리니까 เมื่อเหลือบเนี่ยเต็มไปทั้งบ้าน 이건 잡을 เต็มทั้ง 수도 ร่างกาย 없는 거예요. ไม่สามารถจะจับได้อีกต่อไป 뭐 집만이 그렇게 아니고 온 마을에 ไม่ใช่แค่บ้านนะครับทั้งห 온 มู่บ้าน 세상에 파리가 가득해 버리면 และถ้าเกิดว่าเหลือบเต็มไปทั้งโลก 그것도 진짜 큰 문제가 되는. ก็จะเป็นปัญหาใหญ่มาก 이제 ๆครับ 더 이상 자기 힘으로 그걸 잡고 어떻게 해결할 수 없는 상황이 돼 버리는 거예요. กลายเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถจะจับหรือว่าแก้ไขได้ด้วยกำลังของตัวเอง 그러면은 인간은 죽겠죠. มนุษย์เราก็คงจะตายครับ 그러면 자 아까 얘기한 것처럼 เหมือนกับที่ผมพูดเมื่อกี้ 하나님을 믿지 않고 나를 섬기는 결과 ผลสุดท้ายของการที่ไม่เชื่อพระเจ้าและปฏิบัติเพียงแค่ตัวเอง 죽으면 그냥 들에 버려져 가지고 ก็คือเมื่อตายก็จะถูกทิ้งไว้ที่ทุ่งนา 그냥 짐승들의 밥이 되어서 사라질 수밖에 없는다. ตัวผมที่ได้แต่จะต้องตายแล้วก็กลายเป็นอาหารของสัตว์แล้วได้หายไป 이게 하나님 없이 살아가는 사람들의 결과입니다. นี่คือผลสุดท้ายของคนที่ใช้ชีวิตโดยไม่มีพระเจ้าค 내가 รับ 하나님 없이 살아온 삶의 모든 것은 이렇게 될 수밖에 없다. สำหรับชีวิตของฉันที่ใช้มาโดยไม่มีพระเจ้าเนี่ยได้แต่จะต้องเป็นแบบนี้ 그걸 정확히 아는 사람들은 สำหรับคนที่รู้อย่างชัดเจน
하나님께 무릎을 꿇고 ก็จะคุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้า 하나님을 섬길 것입니다. แล้วก็จะปฏิบัติพระเจ้าครับ 그러나 많은 사람들은 แต่คนมากมาย 이걸 이 성경을 안 믿어요. ไม่เชื่อพระคัมภีร์ 이런 일이 자기에 올 거라고도 생각 안 해요. ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอ 그리고 ง 그냥 자기만 섬기다가 세상을 살 것입니다. แล้วก็จะปฏิบัติเพียงแค่ตัวเองในการใช้ชีวิต 그러나 이 성경을 정확히 아는 사람들은 แต่สำหรับคนที่รู้พระคำอย่างชัดเจน 진짜 하나님 말씀 앞에 무릎을 꿇고 ก็จะคุกเข่าลงต่อหน้าพระคำของพระเจ้า 하나님께 고통을 호소하면 และถ้าเกิดว่าร้องหาพระเจ้าด้วยความทุกข์ทรมาน 하나님이 그 고통 소리를 듣고 พระเจ้าจะฟังเสียงที่ทุกข์ทรมานของเรา 아브라함에게 약속한 약속을 이루신다는 겁니다. แล้วก็จะทำตามพระสัญญาที่เคยให้ไว้กับอับราฮัม 그러면 나는 내가 어떤 사람이 되는 거예요? แล้วเราจะกลายเป็นคนแบบไหนครับ 자, 다시 출애굽기 6장에 가면 ถ้าไปดูที่อพยพบทที่ 6 ครับ 5절부터 ตั้งแต่ข้อที่ 5 ครับ 8절까지 읽겠습니다. จะขออ่านตั้งแต่ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 8 ครับ ยิ่งกว่านั้นเราได้ยินเสียงค่ำควรของชนชาติอิสราเอลซึ่งชาวอียิปต์กักไว้ให้เป็นทาสและเราระลึกถึงพันธสัญญาของเรา เหตุฉะนี้จงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่า เราคือพระเยโฮวาเราจะนำพวกเจ้าไปให้พ้นจากงานตักตำที่ชาวอียิปต์เกณฑ์ให้ทำและจะให้พ้นจากการเป็นทาสเขา เราจะช่วยกู้เจ้าด้วยแขนที่งื้อง่าและด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง เราจะรับพวกเจ้าเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเจ้า พวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือพระเยโฮวาพระเจ้าของเจ้า ผู้นำเจ้าไปให้พ้นจากงานตากตำที่ชาวอียิปต์เกณฑ์ให้ทำเราจะนำพวกเจ้าเข้าไปในแผ่นดิน ซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้ว่าจะให้แก่อับราฮัม แก่อิสอัคและแก่ยาโคบ เราจะยกแผ่นดินนั้นให้แก่เจ้าเป็นกรรมสิทธิ์เราคือพระเจ้า 내가 하나님 없이 살아온 결과가 얼마나 더럽고 악한지를 안다면 ถ้าเกิดว่ารู้ว่าการที่เราใช้ชีวิตมาโดยไม่มีพระเจ้ามันสกปรก 또 และชั่ว 얼마나 ร้าย 무서운 줄 안다면 และถ้ารู้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหน 무릎을 꿇고 ก็จะคุกเข่าลง 하나님께 그 고통을 호소할 것입니다. แล้วก็จะร้องคร่ำครวญกับพระเจ้า 그러면 하나님은 그 고통을 들으시고 พระเจ้าก็จะฟังความทุกข์ทรมานนั้น 우리에게 하나님이 아브라함에게 약속한 약속을 때로 우리 속에 일을 해가지고 พระเจ้าก็จะทำงานในเราเหมือนกับพันธสัญญาที่ให้กับอับราฮัมไว้ 우리를 애굽에서 건져내서 แล้วก็จะช่วยเราออกจากอียิปต์ครับ 하나님의 백성이 되고 และกลายเป็นประชากรของพระเจ้า 내가 하나님의 자녀가 되는 거라. และกลายเป็นลูกของพระเจ้าครับ 그러면 하나님이 내 모든 인생 다 책임져 주실 거예요. แล้วพระเจ้าก็จะรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตของเรา 그러면 그때부터 내 인생은 쉼을 누리고 평안 속에 살 수밖에 없는 것입니다. และเมื่อตอนนั้นเองชีวิตของเราก็จะได้พักผ่อนและใช้ชีวิตอยู่ในความสงบครับ 하나님은 우리를 이렇게 이끌어가고 싶어 하시는데 พระเจ้าอยากจะจูงนำเราไปแบบ 우리는 นี้ 이 하나님의 마음을 정확히 모르고 แต่พวกเราไม่รู้จิตใจของพระเจ้าอย่างชัดเจ 내가 น 나만을 섬기고 살다가 보니까 เมื่อเราปฏิบัติเพียงแค่ตัวเรามาเรื่ 내 อย 눈이 어두워졌어요. ๆทำให้ตาของเรามันมืดครับ 그리고 내가 소경이 돼가지고 เราได้กลายเป็นคนตาบอด 내가 어떤 사람인지도 모르고 ไม่รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน 거만하게 세상을 살았어. แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเย่อหยิ่งในบนโลกใบนี้ครับ 진짜 교만한 마음을 품고 살아왔는데 ใช้ชีวิตอย่างเย่อหยิ่งครับ 근데 이런 말씀을 자세히 묵상하다가 보니까 แต่เมื่อเราได้อ่านได้คิดเกี่ยวกับพระคำนี้อย่างชัดเจน 진짜 내가 교만했구나. ฉันเย่อหยิ่งมามาก 사단이 주는 말을 믿고 살았구나. ฉันเนี่ยเชื่อในคำพูดที่มารซาตานให้ 물고기들이 하수에서 물을 먹고 살았는데 พวกปลาเนี่ยกินน้ำที่อยู่ในแม่น้ำ 그것이 자기를 자라게 해준다고 믿었는데 เชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ตัวเองเติบโต 어느 ขึ้น 날 피가 된 물을 먹고 네. 물고기가 죽는 것처럼 เหมือนกับที่วันหนึ่งปลาก็ตายเพราะว่ากินน้ำที่กลายเป็นเลือดครับ 내가 교만하고 자랑하는 이런 말을 듣기 좋아해요. ผมชอบในคำพูดที่ทำให้ผมเนี่ยเย่อหยิ่งแล้วก็โอ้อวด 그 말을 먹고 살아요. แล้วก็กินคำพูดนั้นแล้วก็ใช้ชีวิต 근데 그것이 나를 죽이는구나. แต่สิ่งนี้เนี่ยฆ่าผม 이 마음을 안 버린다면 ถ้าไม่ทิ้งจิตใจนี้ 나는 들의 짐승의 팥밖에 안 되겠구나. ก็จะได้แต่เป็นอาหารของสัตว์ตามทุ่งนา 이런 마음이 이렇게 제가 토요일 날 이 말씀을 읽으면서 ผมก็ได้อ่านพระคำนี้เมื่อวันเสาร์แล้วได้มีจิตใจนี้ 이렇게 하나님이 그런 마음을 주어서 พระเจ้าได้ให้จิตใจนี้ครับ 오늘 여러분들과 이런 말씀을 나눴습니다. แล้วก็ได้แบ่งปันพระคำกับทุกท่านในวันนี้ 오늘 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. ขออธิษฐานครับ 하나님 우리가 우리를 믿고
사는 것이 얼마나 더럽고 악한지를 잘 모릅니다. พระเจ้าพวกเราไม่รู้ว่าการที่พวกเราเชื่อในตัวเองนั้นมันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 자기를 믿고 자랑하고 교만한데 การก็คือมีจิตใจที่โอ้อวดเย่อหยิ่งและจองหอง 그 사형이라고 성경에 말씀하시지만 ในพระคัมภีร์บอกว่าคนประพฤติเช่นนี้สมควรที่จะตาย 근데 이 말씀을 사람들이 안 믿기 때문에 แต่เป็นเพราะว่าผู้คนไม่เชื่อในพระคัมภีร์ 그냥 거만한 마음을 가지고 삽니다. ก็เลยมีจิตใจที่เย่อหยิ่งครับ 하나님 저희들 눈을 띄워 주시기를 바랍니다. ได้โปรดให้พระองค์ช่วยให้เราลืมตาขึ้น 하나님의 말씀을 믿는 믿음을 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ให้ความเชื่อที่จะเชื่อในพระคำ 하나님이 이런 마음을 주지 않는다면 ถ้าพระองค์ไม่ให้จิตใจแบบนี้ 우리는 사단이 주는 생각을 믿고 살다가 พวกเราได้แต่ใช้ชีวิตตามความคิดที่มารซาตานให้ 버려질 수밖에 없습니다. และได้แต่จะต้องถูกทิ้ง 버려지면 어떻게 됩니까? แล้วเมื่อถูกทิ้งจะกลายเป็นยังไงครับ 짐승의 밥이 될 수밖에 없습니다. ได้แต่จะกลายเป็นอาหารของสัตว์ 내가 죽어도 울어줄 사람도 없습니다. ต่อให้จะต้องตายก็ไม่มีใครร้องไห้ 내가 ให้ 죽어도 나를 장사 지내실 사람도 없습니다. ต่อให้ตายก็ไม่มีใครที่จะจัดงานศ 이렇게 พให้ 비참하게 죽을 수밖에 없는 게 인간입니다. ได้แต่จะต้องตายอย่างน่าเวทนาแบบนี้ 그러나 많은 사람들이 이런 것을 정확히 믿지 않기 때문에 แต่คนมากมายครับไม่เชื่อสิ่งนี้อย่างชัดเจน 서로를 존경하는 마음도 없고 เลยไม่มีใจที่จะเคารพ 서로를 사랑하는 마음도 없고 ไม่มีใจที่จะรักหรือเคารพซึ่งกันและกั 이기적인 น 마음으로 세상을 살아갑니다. แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเห็นแก่ตัวครับ 나만 편하면 되고 ฉันสบายคนเดียวก็พอ 다른 사람을 위해서 조금 더 희생하려는 마음을 갖지 않습니다. ไม่มีจิตใจที่อยากจะเสียสละแม้แต่เพียงนิดเดียวให้กับคนอื่ 그게 น 지금은 편하지만 ตอนนี้อาจจะสบาย 세월이 지나 보면 얼마나 어리석고 악한지를 알게 됩니다. เมื่อเวลาผ่านไปก็จะรู้ว่ามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 하나님 우리가 그런 곳에 벗어나서 ขอให้พวกเราออกจากจุดนี้ 하나님만 섬길 수 있도록 축복해 주시기를 และให้ 바랍니다. พระพรให้เราสามารถปฏิบัติได้เพียงแค่พระองค์ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ข 감사합니다. อบคุณที่วันนี้ให้พระคำนี้แก่พวกเรา 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซู 아,